예. 예. 우리 오늘 성경 말씀 사무엘상 17장 읽겠습니다. วันนี้จะขออ่านในพระคัมภีร์หนึ่งซามูเอลนะครับบทที่41절부터 54절까지 ตั้งแต่ข้อที่41ถึงข้อที่54นะครับ1ซามูเอลบทที่17ข้อที่41ถึง54คนฟิลิสเตียนั้นก็ออกมาใกล้ดาวิดพร้อมกับคนถือโล่เดินออกหน้าเมื่อคนฟิลิสเตียมองเห็นดาวิดก็ดูถูกเขาเพราะเขาเป็นแต่คนหนุ่มผิวแดงๆรูปร่างงามน่าดูคนฟิลิสเตียจึงพูดกับดาวิดว่าข้าเป็นหมาหรือเจ้าจึงถือไม้เท้ามาหาข้าและคนฟิลิสเตียคนนั้นก็แช่งด่าดาวิดออกนามพระของตนคนฟิลิสเตียพูดกับดาวิดว่ามาหาข้านี่ข้าจะเอาเนื้อของเจ้าให้นกในอากาศกับสัตว์ในทุ่งกินแล้วดาวิดก็พูดกับคนฟิลิสเตียคนนั้นว่าท่านมาหาข้าพเจ้าด้วยดาบด้วยหอกและด้วยหอกซัดแต่ข้าพเจ้ามาหาท่านในนามแห่งพระเจ้าจอมโยธาพระเจ้าแห่งกองทัพอิสราเอลผู้ซึ่งท่านได้ท้าทายนั้นในวันนี้พระเจ้าจะทรงมอบท่านไว้ในมือข้าพเจ้าและข้าพเจ้าจะประหารท่านและตัดศีรษะของท่านเสียและในวันนี้ข้าพเจ้าจะให้ศพของกองทัพฟิลิสเตียแก่นกในอากาศและแก่สัตว์ป่าเพื่อทางพิภพนี้จะทราบว่ามีพระเจ้าพระองค์หนึ่งในอิสราเอลและชุมนุมชนนี้ทั้งสิ้นจะทราบว่าพระเจ้ามิได้ทรงช่วยด้วยดาบหรือด้วยหอกเพราะว่าการลบครั้งนี้เป็นของพระเจ้าพระองค์จะทรงมอบท่านไว้ในมือของเราทั้งหลายอยู่มาเมื่อคนฟิลิสเตียคนนั้นลุกขึ้นเข้ามาใกล้เพื่อปะทะดาวิดก็วิ่งเข้าหาแนวรบเพื่อปะทะกับคนฟิลิสเตียคนนั้นอย่างรวดเร็วและดาวิดเอามือล้วงเข้าไปในย่ามหยิบหินก้อนหนึ่งออกมาแล้วเหวี่ยงหินก้อนนั้นด้วยสายสลิงถูกคนฟิลิสเตียคนนั้นที่หน้าผากก้อนหินจมเข้าไปในหน้าผากของเขาก็ล้มหน้าคว่ำลงที่ดินดังนั้นดาวิดก็ชนะคนฟิลิสเตียคนนั้นด้วยสลิงและก้อนหินก้อนหนึ่งและคว่ำคนฟิลิสเตียคนนั้นลงและฆ่าเขาเสียดาวิดไม่มีดาบอยู่ในมือแล้วดาวิดวิ่งไปยืนอยู่เหนือคนฟิลิสเตียคนนั้นหยิบดาบของเขาชักออกจากฝักฆ่าเขาเสียและตัดศีรษะของเขาออกเสียด้วยดาบเมื่อคนฟิลิสเตียเห็นว่ายอดทหารของเขาตายเสียแล้วก็พากันหนีไปคนอิสราเอลกับคนยูดาห์ก็ลุกขึ้นโห่ร้องไล่ติดตามคนฟิลิสเตียไกลไปจนถึงเมืองกัดและจนถึงประตูเมืองเอโดนทหารฟิลิสเตียที่บาดเจ็บจึงล้มลงตามทางจากชาอาราอิมไกลไปจนถึงเมืองกัดและเมืองเอโครนและคนอิสราเอลก็กลับมาจากการไล่ติดตามคนฟิลิสเตียและมาปล้นค่ายของเขาดาวิดก็นำศีรษะของคนฟิลิสเตียคนนั้นมาที่กรุงเยรูซาเล็มแต่เขาเอาเครื่องอาวุธของเขาไว้ที่เต็นท์ของตนแล้ว 예, 저번 주 일요일 날은 제가 이제 암이 왜 생기는지를 좀 설명을 했죠. อย่างอาทิตย์ที่แล้ววันอาทิตย์ครับผมได้อธิบายว่ามะเร็งเนี่ยได้เกิดขึ้นยังไง 자, 오늘은 좀 암을 이길 수 있는 방법이라고 할까요? วันนี้อาจจะเป็นเรียกว่าเป็นวิธีที่จะสามารถเอาชนะมะเร็งได้ 제가 뭐 의학 박사는 아니니까 ผมอาจจะไม่ใช่ด็อกเตอร์ทางด้านการแพทย์นะครับ 암을 고치는 거 뭐 이것에 너무 신경 쓸 건 없고요. ก็คืออาจจะไม่ต้องสนใจมากในส่วนที่อาจจะรักษาโรคมะเร็งยังไง 근데 대부분의 이제 암에 걸리는 사람들의 특징이 뭐냐면 แต่มันมีจุดพิเศษลักษณะพิเศษอย่างหนึ่งของคนที่เป็นโรคมะเร็ง 자기가 먹고 싶은 것만 이제 많이 먹는 거죠. ก็คือจะกินเยอะในส่วนที่ตัวเองเฉพาะสิ่งที่ตัวเองอยากกิน 쓴 것을 싫어하는 사람 쓴 거 안 먹고 ถ้าไม่ชอบคนอย่างคนที่ไม่ชอบของขมครับก็จะไม่กินของขมเลย 자기가 좋아하는 뭐 단 것만 계속 먹고 ก็ถ้าเกิดว่าชอบของหวานก็จะกินแต่ของหวานเท่านั้น 요새 젊은 사람들은 뭐 채소 같은 거 안 먹으려고 하는 거예요. อย่างคนหนุ่มสาวสมัยนี้ครับก็ไม่อยากจะกินพวกผัก 그냥 자기가 먹고 싶은 고기만 먹고 จะกินแค่เนื้อในส่วนที่ตัวเองอยากกิน 고기 뭐 햄버거만 이런 것만 이제 먹다가 보니까 แล้วพอกินแต่พวกแฮมเบอร์เกอร์พวกนี้
이제 몸이 자꾸 자기가 좋아하는 것만 이제 먹으니까 이 몸에서 이제 항체나 이 면역력 이런 것이 적어지는 거예요. ก็คือพอเรากินแต่สิ่งที่ตัวเองอยากกินทำแต่สิ่งที่ตัวเองชอบเนี่ยมันจะกลายเป็นว่าไม่ว่าจะเป็นพวกแอนติบอดีหรือว่าภูมิคุ้มกันเนี่ยก็จะน้อยลงครับ 그러다 보니까 이제 병이 생기는 거죠. ก็เลยทำให้เกิดโรคครับ 반대로 병을 이길 수 있는 방법. ในทางกลับกันสำหรับวิธีในการที่เราจะสามารถเอาชนะโรคได้ 자기가 먹기 싫어도 이 몸에 좋다면 먹을 수도 있다가 보면 이제 건강하게 되던데. ถึงแม้ว่าตัวเองจะไม่ชอบแต่ถ้าสามารถกินสิ่งนั้นได้เนี่ยร่างกายเราก็สุขภาพก็จะดีขึ้นด้วยครับ 자, 그래서 이제 하버드 대학교에서는 이제 암을 이길 수 있는 방법에 제일 좋은 것이 하나가 뭐냐면 อย่างที่มหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดครับก็ได้บอกว่าสิ่งวิธีที่ดีที่สุดที่จะสามารถเอาชนะมะเร็งได้ก็คือ 긍정적인 마음이래요. ก็คือจิตใจที่มองโลกในแง่บวกครับ 쉽게 얘기하면 พูดง่ายๆก็คือ 내가 암 걸려서 죽겠나? ฉันจะเป็นมะเร็งตายเหรอ 왜 암으로 많은 사람들이 죽어요? ทำไมคนมากมายถึงตายเพราะโรคมะเร็งครับ 암에 걸리자마자 막 두려움이 마음에 가득하니까 เพราะว่าทันทีที่เป็นโรคมะเร็งแล้วมีความกลัวเต็มไปในใจ 야, 암을 어떻게 낫지? จะหายโรคมะเร็งนี้ยังไงดี 암에 좋은 것은 이런 음식이라고 하더라. เขาบอกว่าอาหารแบบนี้ดีต่อโรคมะเร็งนะ 이건 먹으면 안 돼. อันนี้กินไม่ได้นะ 자꾸 자기가 이제 그런 자기가 좋아하는 것만 또 암을 낳을 수 있는 것만 막 먹다가 보면 แล้วพอตัวเองเนี่ยกินในสิ่งที่ตัวเองชอบในสิ่งที่มะเร็งชอบมาเรื่อยๆเนี่ย 그 두려움에 잡히게 되니까 แล้วพอกลัวกับสิ่งนี้ 암이 더 번지는 거예요. ยิ่งกลัวทำให้มะเร็งเนี่ยยิ่งขยายตัวอย่างรวดเร็ว 그래서 이제 암을 낳을 수 있는 좋은 방법 중에 하나는 ก็คือหนึ่งในวิธีที่ดีในการที่เราจะหายจากโรคมะเร็งนะครับ 에이 내가 암 걸려 죽겠나? เฮ้ยฉันจะตายเพราะมะเร็งเหรอ 암 걸려도 안 죽어. ฉันเป็นมะเร็งฉันก็ไม่ตาย 이런 어떤 긍정적인 마음이 ใจที่มันมองโลกในแง่บวกแบบนี้ครับ 암을 이기는 경우가 아주 많다는 거죠. แล้วก็มันมีกรณีที่สามารถเอาชนะโรคมะเร็งได้หลายครั้งเลยครับ 의사들도 이제 많은 환자들을 이제 치료하다가 보면은 อย่างคุณหมอเนี่ยพอรักษาคนป่วยมากมาย 이제 그런 것들을 이제 발견하게 되죠. ทำให้เขาได้ค้นพบสิ่งเหล่านี้ครับ 또 다르게 얘기하면 ถ้าพูดอีกอย่างหนึ่งก็คือ 암이 걸렸을 때 믿음이 오면요. ถ้าเกิดว่าตอนที่เราเป็นมะเร็งแล้วมีความเชื่อ 암을 낳을 수 있다는 거죠. ก็จะสามารถหายจากโรคมะเร็งได้ 그러니까 암을 고치는 제일 좋은 방법 중에 하나도 หนึ่งในวิธีที่สามารถรักษาโรคมะเร็งได้ดีนะครับ 하나님이 이걸 고쳐줄 거야. พระเจ้าเนี่ยจะรักษาสิ่งนี้ให้ 그런 믿음을 가지면 ถ้าเรามีความเชื่อนี้ 암을 이길 수도 있는 힘이 생긴다는 거죠. เราจะเกิดแรงที่จะสามารถเอาชนะมะเร็งได้ครับ 자, 그래서 이제 이 암이나 이런 것들이 이제 암이 생기는 것은 이제 우리 몸에 어떤 독이 들어왔을 때 균이나 이런 잘못된 어떤 균이 우리 몸에 침입해 들어왔을 때 อย่างตอนที่เราเป็นโรคมะเร็งเนี่ยก็คือเป็นเพราะว่าตอนที่มีเป็นแบคทีเรียอะไรเข้ามาในร่างกายเราหรือว่ามีสิ่งที่ผิดปกติเข้ามาในร่างกายเรา 이걸 이기는 NK 세포라는 것이 있는데 จริงๆแล้วมันมีเซลล์ NK ที่จะสามารถเอาชนะได้ครับ NK 세포가 힘이 강해가지고 이 병균을 이겨줘야 되는데 ก็ถ้าเกิดว่าเซลล์ NK เนี่ยมีกำลังมากกว่าก็จะต้องเอาชนะเซลล์ที่มันเป็นโรคเหล่านี้ได้ 이 NK 세포가 힘이 적다거나 NK 세포가 적어지면 ถ้าเกิดว่าเซลล์ NK เนี่ยมันไม่มีแรงหรือว่ามันมีปริมาณที่น้อย 예를 들면 병균하고 싸워서 지는 거예요. ก็คือถ้าสู้กับพวกไวรัสโรคต่างๆเนี่ยมันก็จะแพ้ครับ 그러면 이제 병자가 되는 거고 แล้วก็เลยกลายเป็นคนป่วย 이 암을 이겼다는 것은 การที่เราชนะโรคมะเร็งได้ 면역력이 커진다거나 ก็คือการที่เรามีภูมิคุ้มกันสูงขึ้น 이 병균을 방어하고 이길 수 있는 그 항체가 만들어졌을 때 แล้วก็ตอนที่เรามีแอนติบอดีที่มันจะสามารถมาต้านพวกโรคเหล่านี้ได้ 그러면 암을 이길 수 있는 거예요. เราจะถึงจะสามารถเอาชนะมะเร็งได้ครับ 자, 제가 왜 오늘 서두에 이런 얘기를 합니까? ทำไมผมถึงได้พูดเรื่องนี้ในตอนเริ่มในวันนี้ครับ 오늘 제가 뭐 병을 어떻게 낫는 이런 걸 얘기하려고 하는 건 아니고요. ไม่ใช่ว่าผมจะมาพูดว่าเราจะสามารถเอาชนะโรคได้ยังไง 우리 마음에 염려, 두려움, 의심
ในจิตใจของเราไม่ว่าจะเป็นความกลัวความกังวลหรือความสงสัย 사실 이런 것들은 암보다도 더 무서운 건데 จริงสิ่งนี้น่ากลัวยิ่งกว่ามะเร็งอีกครับ 암은 고치려고 하는데 อย่างมะเร็งเนี่ยเราพยายามจะรักษา 마음의 두려움을 이기는 방법, การที่เราจะสามารถเอาชนะความกลัวในจิตใจ 의심을 이기는 방법 หรือการที่จะเอาชนะความสงสัยในใจ 이런 건 별로 관심이 없는 거예요. พวกเราไม่ค่อยสนใจสิ่งเหล่านี้ครับ 여러분 마음에 음탕한 마음이 들어왔다. ถ้าเกิดว่าในจิตใจของเรามีจิตใจลามกเข้ามา 근데 이걸 두려워하지도 않고 이기려고 하지도 않고 เราไม่ได้รู้สึกกลัวหรืออยากจะเอาชนะ 뭐 이걸 해결하려고 하는 마음도 전혀 없이 ไม่ได้มีใจที่อยากจะแก้ไขปัญหา 그냥 นี้ 자기 그냥 편한 대로 자기 하고 싶은 대로 이제 세상을 사는 거예요. ก็จะใช้ชีวิตตามที่ตัวเองสบายหรือว่าตามที่ตัวเองต้องการครับ 이제 생활에 어떤 문제가 들어왔을 때 อย่างในชีวิตเราถ้ามีปัญหาอะไรเข้ามา 어떤 사람들은 뭐 이게 큰 문제가 되겠나. อย่างบางคนก็จะบอกว่าอันนี้มันจะเป็นปัญหาใหญ่อะไร 예를 들면 ยกตัวอย่างนะครับ 어제 제가 한 3시 정도에 이 예배당 이렇게 올라왔는데 ผมเนี่ยขึ้นมาที่ห้อง โอ้ นมัสการตอนบ่ายประมาณ3 โมง 링컨 บ่าย 학생 3 โมง 둘이 배드민턴을 치고 있는 거예요. ก็ผมเจอนักเรียนลิงคอล์น2 คนกำลังตีแบดกันอยู่ครับ 2명이. 2 คน 근데 이 불을 다 켜놓고 แต่เปิดไฟทั้งหมดเลยครับ 배드민턴을 치고 있는데 กำลังตีแบดมินตันอยู่ 저 방송실에는 ที่ห้องเครื่องเสียงตรงนั้น 전사님이 앉아 계시는 거라. ก็มีผู้เผยแพร่ชนโดสนิมนั่งอยู่ 봐도 뭐 아무 이상이 없잖아요. ก็คือมองก็ไม่มีอะไรแปลก 그래서 저는 보는 순간 ตอนผมเห็นนะครับ 아니 너희들 둘이 배드민턴을 치는데 ผมบอกว่าทำไมตีแบดกันอยู่2 이 คน 불을 다 켜놓고 배드민턴을 치냐. แต่เปิดไฟทั้งหมดเลยเพื่อตีแบดกัน2 คน 낮에면 어떻게 해야 되겠냐. คือถ้าเป็นตอนกลางวันจะต้องยังไงครับ 야 여기 커튼을 다 올려놓으면 ก็ถ้าเกิดว่าเราเปิดม่านทั้งหมด 환하게 충분히 배드민턴 칠 수 있는데 คือมันจะสามารถสว่างจนสามารถตีแบดได้แน่นอน 이기적인 마음이 있으니까 แต่เพราะว่ามีใจที่เห็นแก่ตัว 뭐 내 돈 안 내니까 เพราะว่าไม่ใช่เงินฉัน 자기 집에 전기세가 나간다면 그렇게 안 할 거예요. คือถ้าเกิดว่าเป็นบ้านตัวเองครับแล้วมันมีค่าไฟเนี่ยคงไม่ทำแบบนี้ 제가 이걸 몇 개월 전에 한번 여기 니콘 학생들한테 가르쳐 줬어요. ก็คือก่อนหน้านี้ไม่กี่เดือนผมก็คือได้สอนสิ่งนี้กับนักเรียนไปแล้วครับ 야, 이러지 말아라. ว่าอย่าทำแบบนี้ 낮에는 이 컨테를 올리면 돼. ก็คือตอนกลางวันเนี่ยเปิดม่านขึ้นก็ได้ 근데 이 커튼을 올리기 싫은 거라. แต่ก็คือไม่อยากที่จะเปิดม่านขึ้น 커튼을 이거 올리려니까 8개로 올려야 되잖아요. เพราะว่าถ้าจะมาเปิดม่านตรงนี้เนี่ยมี8 อันที่ต้องเปิด 전기 스위치는 딱 한 번만 올리면 되잖아요. แต่ถ้าเกิดว่าเปิดไฟเนี่ยก็คือแค่เปิดสวิตช์ทีเดียว 뭐가 쉬워요? อันไหนง่ายครับ 전기 스위치 올리는 게 쉬워요. ก็คือแค่เปิดสวิตช์เนี่ยง่ายกว่าเยอะ 쉬운 대로만 사는 거라. ก็ใช้ชีวิตตามที่มันง่าย 이거는 암보다도 더 무서운 거예요. จริงๆสิ่งนี้เนี่ยน่ากลัวยิ่งกว่ามะเร็ง 근데 이걸 고치려고 합니까? แต่ว่าพยายามที่จะรักษาสิ่งนี้ไหมครับ 아니 금요일 날은 3층에 내려갔는데 อย่างวันศุกร์ครับผมลงไปที่ชั้น 남자 화장실에 갔는데 3แล้วผมก็ไปที่ห้องน้ำผู้ชาย 소변기를 비누로 다 덮어놨는 거라. ก็คือที่โถของผู้ชายเนี่ยเอาพลาสติกมาแรปเอาไว้ 깜짝 놀랐어요. ผมตกใจมา 이거 ก 누가 했냐? ผมก็ถามว่าใครทำ 그래 이제 형제를 이제 불러가지고 ผมก็เลยเรียกบาร์เดอร์มาค 너 รับ 왜 이렇게 했냐 그러니 ถามว่าทำไมทำแบบนี้ 고치려고 하니까 힘들잖아요. เพราะว่าเวลาจะซ่อมเนี่ยมันก็ลำบาก 그러니까 쓰지 말라고 그냥 다 그냥 비누로 덮어놓은 거죠. ก็เลยบอกว่าแบบเหมือนไม่ให้ใช้ก็เลยเอาพลาสติกมาคลุมเอาไว้ 그걸 어떻게 몇 개월 동안? ผมก็ถามว่ามันกี่เดือนแล้ว 3개월 동안. ตลอด3 เดือน 아니 3층만 그런 줄 알았는데 ผมนึกว่ามีแค่ชั้น3นะครับ 어저께 2층에 내려가면 2층도 그렇게 해놨는 거라. ผมไปที่ชั้น2ก็เหมือนกันครับ 고장 나면 고치는 걸 싫어하고 พอมันเสียเนี่ยก็ไม่อยากจะซ่อม 그냥 종이 한 장 붙여놓는 게 쉬우니까 เอากระดาษมาแปะ1 ใบเอาไว้ง่ายกว่า
이렇게 살다가 보니까 พอใช้ชีวิตแบบนี้ครับ 어려움이 오면 เวลามีความยากลำบากมา 이기려고 합니까? จะพยายามเอาชนะไหมครับ 부담을 싸워서 이겨나가려고 합니까? อยากจะสู้กับความหนักใจและเอาชนะไหมครับ 어려움이 오면 ถ้ามีความยากลำบาก 이겨나가려고 합니까? พยายามที่จะเอาชนะออกไปไหมครับ 화장실 문제가 하나가 아니고 ไม่ใช่ว่าเป็นปัญหาห้องน้ำ 저런 마인드를 가지고 있으면 ถ้ามีจิตใจแบบนี้อยู่นะครับ 모든 걸 부담스러우면 다 피해서 사는 거라. ไม่ว่าจะมีเรื่องอะไรก็ตามถ้าหนักใจก็จะหลีกเลี่ยงทั้งหมด 먹기 싫은 거 있으면 안 먹어버리는 것처럼 เหมือนกับการที่เรามีสิ่งที่เราไม่อยากกินแล้วเราไม่กิน 그러면 암에 걸리잖아요. ก็เลยเป็นโรคมะเร็ง 하기 싫은 거 있으면 มีสิ่งที่เราไม่อยากทำ 어렵다고 생각하고 คิดว่ามันยาก 안 해버리니까 แล้วก็ไม่ทำ 사람 마음이 무척 약해지는 거예요. ทำให้จิตใจของคนเนี่ยยิ่งอ่อนแอหนักลงไปอีก 지혜도 없어지는 거예요. แล้วก็ไม่มีสติปัญญาค 근데 รับ 뭐 자기가 이렇게 사는 거에 대해서 뭐가 잘못됐다는 마음도 없어요. แล้วก็ไม่ได้รู้เลยว่าไม่รู้ว่าการที่ตัวเองใช้ชีวิตแบบเนี้ยก็ไม่ได้รู้ว่ามันผิดยังไง 조금만 한번 생각해 보면 ถ้าเกิดว่าลองคิดดูนะค 이건 รับ 진짜 잘못된 건데 ก็จะรู้ว่าเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้อง 그런 것을 가르쳐 주는 사람도 없어요. ก็ไม่ได้มีใครสอนอะไร 아니 거기 뭐 앉아 있는데 요 전도사님이 저 뒤에 앉아 있는데 อย่างข้างหลังเนี่ยชอนโดซานิมก็นั่งอยู่ข้างหลัง 봐도 뭐 자기가 뭐 이게 잘못된 게 모르니까 พอมองมาดูก็ไม่รู้สึกว่ามันผิดยังไง 고쳐줄 생각지도 안 하는 ก็ 거예요. ไม่ได้รู้สึกอยากจะแก้ไขรักษาอะไร 아니 이 전기 여기 이 불을 다 켜놓으면 전기세가 얼마나 나갑니까? ถ้าเกิดว่าเปิดไฟขนาดนี้ครับค่าไฟมันจะขนาดไหน 자기가 둘이 배드민턴을 치는 건데 ตัวเองเนี่ยตีแบตกันแค่2 คน 뭐 여기서 많은 사람이 친다면은 그렇게 할 수도 있는 건데 ก็คือถ้าคนอยู่ที่นี่เยอะครับก็สามารถเปิดได้ 아니 저번에 제가 얼마 전에 그런 얘기 했잖아요. ก่อนหน้านี้ไม่นานผมก็พูดแบบนี้ 아니 낸 게임 하는데 여기 에어컨을 또 다 켜가지고 뭐라고 한번 했잖아요. ก็คือตอนก่อนหน้านี้เราเล่นเกมจัดกิจกรรมกันแล้วเปิดแอร์ทั้งหมดชั้น4ผมก็ว่าไปแล้ว1 รอบ 사람들이 생각을 별로 안 하니까 เพราะว่าคนไม่ค่อยคิดครับ 자기 하고 싶은 대로 하라요. ก็เลยทำตามในสิ่งที่ตัวเองต้องการแล้วก็ใช้ชีวิต 그러다가 보면 แล้วพอเป็นแบบนั้น 나중에 어려운 일이 생기면 어때요? ถ้าหลังจากพอมันมีความยากลำบากเข้ามาเป็นยังไงครับ 이혼해버리죠. โอ้ยถ้าอย่างนั้นอย่าไปเลยดีกว่า 조금 문제 뭐 조그마한 문제 가지고 เอาปัญหาเล็กๆนี้มา 아이 나 너하고 못 살아. ฉันใช้ชีวิตกับเธอต่อไปไม่ได้แล้ว 자, 이런 마인드가 왜 형성이 되겠어요? ทำไมถึงมีจิตใจแบบนี้เกิดขึ้นครับ 부담스럽고 어려운 일을 이렇게 부닥쳐서 나가서 이겨나가는 것을 한 번도 경험하지 못하니까 เพราะว่าไม่เคยมีประสบการณ์ที่เอาชนะความหนักใจหรือความยากลำบากเลยสักครั้งครับ 그냥 자기 하고 싶은 대로 세상을 살아요. ก็คือจะทำในสิ่งที่ตัวเองต้องการเท่านั้น 자, 링컨 학생들 어떤 링컨 학생이 나한테 이렇게 와가지고 ก็มีนักเรียนลิงคอล์นมาหาผมครับ 자기가 여기 자기 중학교 다닐 때 자기 이제 이 학교에서 그런 일이 요새 많은데 ก็อย่างตอนที่ตัวเองอยู่ม.ต้นเนี่ยแล้วที่โรงเรียนก็ในยุคปัจจุบันเนี่ยก็ที่ตามโรงเรียนก็จะมีเรื่องแบบนี้เยอะครับ 서로 다른 학교하고 패싸움을 자주 하잖아요. ก็คือเหมือนจะยกพวกตีกันกับโรงเรียนอื่น 근데 그 매일 패싸움하는 그 학교의 학생인데 ก็คือจะเป็นนักเรียนที่มักจะไปยกพวกตีกันเสมอ 자기 학교로 이제 전학이 온 거라. แล้วนักเรียนคนนั้นเนี่ยย้ายมาที่โรงเรียนของตัวเอง 그냥 미운 거예요. แล้วก็รู้สึกเกลียด 그래가지고 칼로 그냥 그 선배를 찔러버린 거예요. ก็คือเอามีดเนี่ยก็คือไปแทงรุ่นพี่ 그래갖고 그 학교에서 쫓겨났는 거라. แล้วก็เลยถูกไล่ออกจากโรงเรียนนั้น 퇴학을 당했어요. ก็คือถูกไล่ออกครับ 그래서 이제 그 절에 가가지고 부엇을 했대. แล้วก็ได้ไปบวชอยู่ที่วัดหนึ่ง 자 마음을 좀 낭사바티를 해서 좀 안정을 시키고 싶었겠죠. ก็คืออยากให้จิตใจสงบโดยการนั่งสมาธิ 그렇게 하기 위해서 갔는데 ก็คือเพื่อจะทำแบบนั้นครับก็เลยเข้าวัดไป 이 절에 마약이 더 많아가지고 คือในวัดเนี่ยยาเสพติดเยอะกว่าอีกครับ
그럼 매일 마약하다. ก็เลยเข้าไปเสพยาใน 거기 นั้น 가서 ต่อ 더 마약을 배우는 거예요. ก็คือได้ไปเรียนรู้การเสพยามากขึ้นกว่าเดิม 그렇게 이제 방황하고 있을 때 แล้วตอนที่กำลังสับสนอยู่อย่างนั้น 이 링컨 학교를 알게 돼가지고 ก็เลยได้รู้จักกับโรงเรียนลิงคอล์น 여기 링컨 학교 왔어요. แล้วก็ย้ายมาที่โรงเรียนลิงคอล์นครับ 근데 와서 이제 공부하면 될 텐데 จริงๆมาก็มาเรียนหนังสือได้ 눈이 항상 어디로 돌아가요? แต่ว่าตาเนี่ยจะหันไปมองอะไรครับ 여학생. หันไปมองนักเรียนหญิง 좋아, 여학생 이쁘다. โอ๊ยนักเรียนหญิงคนนั้นสวยจัง 시간 있을 때마다 이제 어떤 때는 뭐 인터넷으로 이제 라인으로 이제 서로 이제 메시지를 주고받죠. ก็คืออย่างเวลามีเวลาครับก็จะเข้าไปในอินเทอร์เน็ตก็คือจะไปส่งเมสเซจกันผ่านทางไลน์ 4개월을 사귀었대요. บอกคบกันประมาณ4 เดือน 야, 이번에는 방학 때 같이 놀러 가야지. เดี๋ยวปิดเทอมนี้น่าจะต้องไปเที่ยวด้วยกัน 근데 자기하고 안 가고 แต่ว่านักเรียนหญิงไม่ไปกับตัวเองครับ 다른 여기 링컨 학생하고 같이 가는 거라. ก็คือได้ไปกับนักเรียนชายคนอื่นที่เป็นนักเรียนลิงคอล์นเหมือนกัน 그러고 그걸 나중에 알고 แล้วก็มารู้ในภายหลัง 매일 술 먹었대요. เขาก็เลยกินเหล้าทุกวันเลยครับ 왜? ทำไมครับ 잊어버리려고. เพื่อจะลืม 나는 왜 이렇게 못생겨가지고 ทำไมฉันหน้าตาน่าเกลียดแบบนี้ 내가 저 남학생한테 왜 애인을 빼앗겼나? ทำไมฉันถูกแย่งแฟนไป 그리고 매일 가서 마약하고 술 먹었대요 방학 동안에. แล้วตลอดปิดเทอมครับก็ไปกินเหล้าแล้วก็เสพยาตลอดเลย 올 때 돈이 생겨가지고 แล้วตอนขากลับมาครับพอดีว่ามีเงิน 저 전자담배를 사가지고 แล้วก็ซื้อบุหรี่ไฟฟ้าเข้ามา 자기만 피는 게 아니고 ไม่ได้สูบคนเดียวนะครับ 또 다른 사람한테 링컨 학생이 주는 거예요. แล้วก็เอาไปให้นักเรียนลิงคอล์นคนอื่นด้วย 그러다 이제 선생님한테 잡힌 거죠. แล้วก็เลยถูกคุณครูจับได้ครับ 자, 제가 학생한테 물어봐요. ผมก็เลยถามกับนักเรียน 너 왜 담배를 피는 거야? ทำไมเธอถึงสูบบุหรี่ 너 왜 술을 먹는 거야? ทำไมเธอดื่มเหล้า 너 왜 마약을 하는 거야? ทำไมเสพยา 아니 그거 잊어버리려고요. เพื่อที่จะลืมครับ 막 그 미운데 เกลียดมาก 그 여자도 미웠고 그 남자도 ๆ 미운데 เกลียดทั้งผู้หญิงเกลียดทั้งผู้ชาย 옛날처럼 막 칼로 한번 찔러 죽일까? ก็เลยคิดว่าหรือจะเอามีดไปแทง 막 그런 괴로운 마음이 이런 거예요. 일어나는 거예요. ก็คือมีจิตใจที่มันทุกข์ทรมานแบบนี้ครับ 그러면 술이 그걸 해결해 줍니까? แล้วเหล้ามันแก้ไขปัญหาได้ไหมครับ 뭐 담배가 해결해 줍니까? หรือบุหรี่มันแก้ไขปัญหาให้ได้ไหมครับ 근데 우리는 제일 쉬운 것이 그거니까 แต่พวกเราเนี่ยจะคิดว่าสิ่งที่ง่ายที่สุดก็คือสิ่งนี้ก็เลยท 그걸로 해결할 것 같은 거라요. ำคิดว่าเหมือนว่ามันจะแก้ไขปัญหาได้ 그런 사람의 마인드는 뭐와 같아요? จิตใจของคนแบบนี้เป็นยังไงครับ 아니 낮에면 여기 커튼을 다 올리면 환할 텐데 อย่างตอนกลางวันเนี่ยถ้าเราเปิดผ้าม่านขึ้นเนี่ยมันก็จะสว่างทั้งหมด 이거 올리기 싫은 거야. ก็คือแค่ไม่อยากจะเปิดผ้าม่าน 그리고 그냥 불을 켜버리는 거예요. แล้วก็เปิดไฟทั้งหมด 자, 제가 저번 주에 뭐라고 말했습니까? อาทิตย์ที่แล้วผมพูดว่ายังไงครับ 암 환자의 특징이 뭐라고요? ลักษณะหนึ่งของคนที่เป็นอย่างคนไข้โรคมะเร็งเป็นยังไงครับ 이기적이라고 했잖아요. ก็คือเห็นแก่ตัว 자기만 생각하잖아요. จะคิดถึงแค่ตัวเอง 암 환자의 특징이 그거예요. อันนั้นคือลักษณะพิเศษของคนเป็นโรคมะเร็งครับ 다른 사람을 생각하지 않는 거예요. จะไม่คิดถึงคนอื่น 조금 한 번 더 생각하면 될 텐데. จริงๆ คิดอีกนิดหนึ่งก็ได้ 아니 배드민턴 두 명이 치는데 이 불을 다 켜놔. ถ้าเกิดว่า2 คนตีแบดมินตันกันเนี่ยทำไมถึงเปิดไฟทั้งหมด 자기 돈 안 들어가니까. เพราะว่าไม่ใช่เงินของตัวเองครับ 자기 돈 들어간다면 그렇게 안 할 거예요. ถ้าเป็นเงินตัวเองคงไม่ทำแบบนี้ 자, 제가 왜 이 얘기를 하고 있냐면 ทำไมผมได้พูดเรื่องนี้ครับ 암을 이길 수 있는 제일 좋은 방법 중에 또 하나가 있는데 คือมีอีกหนึ่งวิธีครับที่จะสามารถเอาชนะโรคมะเร็งได้ 희생적인 마음, ก็คือจิตใจที่มีการเสียสละ 사회를 봉사한다거나 ไม่ว่าจะเป็นการอาสาเพื่อสังคม 다른 사람을
위해서 일하려는 마음을 가질 때 หรือตอนที่มีจิตใจที่อยากจะทำงานเพื่อคนอื่น 암을 잊어버리고 จะลืมโรคมะเร็งไปเลยครับ 내가 죽더라도 ต่อให้ฉันต้องตาย 다른 사람을 위해서 일을 해야 되겠다. ฉันจะทำงานเพื่อคนอื่น 다른 사람을 위해서 살아야 되겠다. ฉันจะต้องใช้ชีวิตเพื่อคนอื่น 이렇게 희생적인 마음을 가지면요. ถ้าเกิดว่ามีใจที่มีการเสียสละแบบนี้ 암을 นะครับ 이기는 경우가 무척 많대요. ก็จะมีหลายกรณีเลยครับที่เอาชนะโรคมะเร็งได้ 믿음을 왜 못 배우냐면 ทำไมคนเราถึงไม่สามารถเรียนรู้ความเชื่อได้ครับ 이기적인 마음밖에 없어요. เพราะว่ามีใจที่เห็นแก่ตัว 자기가 자기를 방어한다거나 ต้องการที่จะป้องกันตัวเอง 창피당하기 싫다거나 ไม่อยากจะอับอาย 그래서 자기가 자기를 지키려는 마음이 무척 강한 거예요. ทำให้มีใจที่อยากจะปกป้องตัวเองเนี่ยมันรุนแรงมาก 내가 ครับ 이거 하다가 죽으면 죽지. ถ้าฉันทำสิ่งนี้ไปแล้วมันตายก็ตาย 그런 마음으로 막 달려가면 ถ้าเกิดว่ามีใจนี้แล้ววิ่งออกไป 안 นะครับ 죽는데 จะไม่ตาย 이거 하다가 죽나. ถ้าฉันทำอันนี้แล้วตาย 이거 하면 어렵지. 만 야. 이거 하면 힘들지. มันเหนื่อย 아니 그 화장실 변기 고치는 거 어려운 것도 아니에요. อย่างการซ่อมโถในห้องน้ำเนี่ยมันก็ไม่ใช่เรื่องยากเลยครับ 에이 그냥 끌어다 하나 붙이면 되지 뭐. โอ้ยเอากระดาษมาแปะอันเดียวพอแล้ว 자기만 편하면 되는 거예요. คิดว่าแค่ตัวเองสบายก็พอแล้ว 이렇게 하면 다른 사람이 불편하잖아요. ก็คือถ้าทำแบบนี้คนอื่นก็รู้สึกไม่สบาย 다른 사람이 지금 그 소변기를 못 쓸 거고. เพราะว่าไม่สามารถจะใช้โถปัสสาวะได้ 그럼 문제는 뭐냐면 และปัญหาคืออะไรครับ 남자들이 소변기를 안 쓰면 ถ้าผู้ชายนะครับไม่ใช้โถปัสสาวะ 어디로 가겠어요? จะไปที่ไหนครับ 대변기를 쓸 거예요. ก็คือจะไปที่โถสำหรับการถ่ายหนัก 그거 대변기 하나 할 때마다 그냥 다 물을 내리면 แล้วเวลาเรากดน้ำนะครับแล้วน้ำมันจะออกทั้งหมด 물값이 얼마나 비싸지는 줄 알아요? ค่าน้ำมันจะแพงขนาดไหนรู้ไหมครับ 여기 한두 사람이 사는 게 아니에요. แล้วมันไม่ใช่แค่คนสองคนอาศัยอยู่ที่นี่ครับ 260명이 여기 먹고 자고 하는 사람이 260명이에요. ที่อยู่ที่นี่นะครับตอนนี้260 คน 미안한 얘기인데 ต้องขอโทษด้วย 우리 안방에는 ในห้องของผม 이 소변기가 없어. ไม่ได้มีเป็นโถสำหรับปัสสาวะ 그래서 이 대변기밖에 없어가지고 ก็คือจะมีแค่เป็นโถสำหรับถ่ายหนัก 제 아내한테 항상 혼나는 건 뭐냐면 ก็คือผมจะโดนภรรยาดุเรื่อยๆก็คือ 당신은 왜 오줌을 싸놓고 왜 안 눌러? เอาทำไมคุณปัสสาวะแล้วไม่กด 제가 왜 안 누르냐면 ทำไมผมไม่กดครับ 물값이 아까운 거라 ผมรู้สึกเสียดายน้ำ 한 5번 싸고 내리고 싶은 거예요. คือสำหรับผมเนี่ยอยากจะรู้สึกว่าต้องปัสสาวะสัก5 รอบก่อนแล้วค่อยกดทีเดียว 내가 뭐 손이 없어서 그런 게 아니고 ไม่ใช่ผมไม่มีมือครับเลยไม่กด 자꾸 이거 내리면 ถ้าเกิดว่ามันกดเรื่อย 이 물값이 너무 비싸지는 거예요. ๆก็คือค่าน้ำมันจะแพงมากเลยครับ 남자들은 그러니까 소변기가 있어야 되는 거라. เลยทำให้ผู้ชายครับเลยจะต้องมีโถปัสสาวะ 근데 이거 안 고치는 사람은 สำหรับคนที่ไม่ซ่อมนะครับ 자기 돈 안 들어가잖아요. ก็เพราะว่าไม่ใช่ใช้เงินตัวเองจ่าย 힘들고 안 해도 괜찮잖아요. ก็คือมันไม่ต้องทำก็ได้ก็ไม่เป็นไร 근데 그게 그렇게 사는 것이 การใช้ชีวิตแบบนี้ครับ 진짜 더럽고 악하다는 마음이 전혀 없으니까 ไม่ได้มีใจว่ามันสกปรกและชั่วร้ายเลย 고치려는 마음도 없어요. ไม่ได้มีใจที่อยากจะแก้ไข 야, 나이가 몇 살인데 ตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้ว 이런 생각도 못 ยัง 하나. คิดไม่ได้เหรอ 애들도 이런 생각을 좀 할 텐데. พวกเด็กๆยังพอจะคิดได้เลย 자, 다시 얘기합니다. พูดอีกครั้งนะครับ 암에 걸리는 사람들은 คนที่เป็นโรคมะเร็ง 이기적인 사람들이 암에 잘 걸려요. อย่างคนที่เห็นแก่ตัวเนี่ยก็จะเป็นโรคมะเร็งง่ายครับ 암을 이기는 사람은 คนที่เอาชนะโรคมะเร็ง 희생적인 마음이 강해요. ก็คือมีจิตใจที่อยากจะเสียสละเพื่อคนอื่นครับ 그러면 암을 이길 수 있어요. ก็เลยจะสามารถเอาชนะโรคมะเร็งได้ 이 모든 게 반대잖아요. ทุกอย่างมันตรงข้าม 암이 왜 걸린다고요? ทำไมถึงเป็นโรคมะเร็งครับ 자기 하고 싶은 대로 하고 먹고 싶은 대로만 먹으니까 เพราะว่าทำในสิ่งที่ตัวเองอยากทำแล้วก็กินเฉพาะสิ่งที่ตัวเองอยากกิน 병에 잘 걸려요. ก็เลยเป็นโรคง่ายๆครับ 여러분 미안한 얘기인데 ผมต้องขอโทษที่ต้องพูดเรื่องนี้ 왜 병이 많아지는 줄 알아요? รู้ไหมคะว่าทำไมโรคมันถึงเกิดขึ้นเยอะเลยครับในยุคนี้ 조금 감기 걸려도 อย่างเป็นไข้หวัดนิดหน่อย 약만 먹는 거라. แล้วก็กินยาทันที 모든 병에 걸리면 그 약국 먼저 찾아가는 거라. คือไม่ว่าจะเป็นโรคอะไรก็ตามเนี่ยรีบไปร้านขายยาก่อนเลย
미안한 얘기인데 ก็เป็นเรื่องที่ต้องขอโทษ 저는 어렸을 때 우리 동네 약국이 없었어요. อย่างถ้าเป็นที่หมู่บ้านของผมสมัยตอนผมเด็กๆเนี่ยไม่มีร้านขายยาด้วยซ้ำครับ 진짜 배 아플 때 ตอนที่ปวดท้องมาก 약국에 가야 되는데 ๆ จริงๆต้องไปร้านขายยา 약국이 없잖아요. แต่มันไม่มีร้านขายยาครับ 엄마 배 아파. 매 하고 보통? 막 배를 잡고 막 움켜쥐고 막 뒹굴뒹굴 돌아요. แล้วก็คือปวดท้องแล้วก็บิดไปมาแล้วก็คือมันงอตัวอยู่อย่างนั้น 우리 엄마가 어떻게 저를 낫게 해주는 줄 알아요? รู้ไหมคะว่าคุณแม่ก็คือทำให้ผมหายได้ยังไง 이게 호롱불이에요. 이게 호롱불이에요. 딱기양. อันนี้ตะเกียงนะครับ 여기 기름을 넣었어요. ก็จะใส่น้ำมันลงไป 여기 실을 한 20개 넣었어요. แล้วก็จะใส่เมล็ดลงไป20ประมาณ20 อัน 다이 실. แล้วก็จะใส่ได้ลงไปประมาณ20 อัน 이렇게 불을 켜요. แล้วจุดไฟ 이게 안방에 있는 전기 불이란 말이에요. 옛날에 전기불이 없으니까. ก็คืออย่างเมื่อก่อนเนี่ยพอมันไม่ได้มีไฟฟ้าครับ อันนี้ก็จะเป็นไฟที่อยู่ในห้องนอน 제가 배고프다고 소리 지르면 ถ้าเกิดว่าผมบอกว่าผมปวดท้อง 엄마가 부엌에 가요. คุณแม่ก็จะเข้าไปในครัว 무슨 병을 가져오냐면 기름병을 가져와요. ก็คือจะเอาขวดน้ำมันออกมา 기름 하나하고 기름병 하나하고 숟갈을 가져와요. แล้วก็คือจะเอาขวดน้ำมันมาอันหนึ่ง 왜냐하면 그 기름을 주려고 하면 너무 기름이 차가우니까. แล้วถ้าเกิดว่าเอาน้ำมันมาแล้วก็จะเอาช้อนมาอันหนึ่งเพราะถ้าให้น้ำมันอย่างเดียวเนี่ยน้ำมันจะเย็นมาก 근데 그 기름을 어떻게 데필 수가 뜨겁게 할 수 없으니까. แล้วมันไม่รู้ว่าจะทำยังไงให้น้ำมันมันอุ่นขึ้น 여기 불에다가 ก็คือตรงไฟตรงนี้นะครับ 숟가락을 아우, 전마. 숟가락 그 한 숟가락 기름을 부어요. 숟가락에다가. แล้วก็จะเทน้ำมันลงไปในช้อน 그래 여기다가 데펴요. แล้วก็จะเอามาอังตรงนี้ครับ 그러면 여기 숟가락 밑바닥이 새카마잖아요. และอย่างใต้ช้อนเนี่ยมันจะดำครับ 그걸로 옷으로 이렇게 닦아가지고 แล้วก็จะเช็ดด้วยเสื้อ 약이라고 줘요. แล้วก็บอกว่าเนี่ยยาแล้วก็กิน 그리고 엄마가 그래요. แล้วคุณแม่ก็จะพูดแบบนี้ครับ 엄마 손은 약손이다. บอกว่ามือของแม่เนี่ยเปรียบเสมือนยา 막 그래 배를 쓰다듬어요. แล้วก็จะมาลูบท้องของผม 그러면 진짜 엄마 약손이라고 믿고 แล้วผมก็จะเชื่อว่าอ๋อมือแม่เป็น 또 ยา 약을 먹었다고 믿고 แล้วเชื่อว่ากินยาเข้าไป 잠을 자요. แล้วนอนครับ 일어나 보면 แล้วพอตื่น 나왔어요. หายครับ 내가 약을 먹고 나왔어요. ผมก็กินยาแล้วหาย 그냥 기름이에요. คือมันไม่ใช่ยาด้วยซ้ำถูกไหมครับ มันคือน้ำมัน 옛날에는 약이 없으니까 เพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยไม่มียา 아프다고 하면 약은 못 사다 주니까 แล้วถ้าเกิดว่าป่วยเนี่ยไม่สามารถจะซื้อยามาให้ได้ 그걸 이제 주는 거예요. คุณแม่เลยเอาแบบนี้มาให้ครับ 어렸을 때 내가 아파가지고 약을 먹어본 적이 많이 없어요. อย่างตอนเด็กๆเนี่ยผมแทบจะไม่เคยป่วยแล้วกินยาเลยครับ 그래서 내가 이제 청년이 됐을 때 แล้วพอผมโตขึ้นมาเป็นวัยรุ่น 이제 대학교 다닐 때 เป็นตอนที่เข้ามหาวิทยาลัยแล้ว 어느 날 감기 걸렸어요. วันหนึ่งผมก็เป็นหวัด 뭐 이제 그때는 시내에서 살았으니까 ตอนนั้นพ่ออาศัยอยู่ในเมืองแล้วครับ 돈 주고 약국에 가서 약 살 수 있는데 จริงๆแล้วสามารถเอาเงินไปซื้อยาที่ร้านขายยาได้ 나는 별로 약을 안 좋아해가지고 แต่ว่าผมไม่ค่อยชอบยาครับ 소주를 먹어요. ผมก็เลยดื่มโซจู 카올라오에 라오카오. ผมก็เลยดื่มเหล้าขาว 근데 소주 매면 열나잖아요. เพราะว่าเวลาดื่มเหล้าขาวโซจูเข้าไปเนี่ยมันก็จะร้อนครับ 근데 뭐 소주를 먹으려면 같이 먹을 반찬이 좀 있어야 되는데. แล้วเวลาจะดื่มเหล้าเข้าไปเนี่ยมันจะต้องมีเป็นเหมือนกับแก้มด้วย 그러니까 소주만 먹으면 그러니까 ถ้ามันดื่มเหล้าอย่างเดียวมันก็จะยังไงอยู่ 소주를 이제 깨우에다가 부어가지고 ก็คือจะเทโซจูลงไปในแก้ว 거기다가 여기 고춧가루를 타요. แล้วก็จะเอาพริกป่นโรยลงไป 그거 먹고 자요. แล้วก็ดื่มสิ่งนั้นแล้วก็นอนครับ 그러면 감기가 나와요. แล้วหลังจากนั้นก็จะหายป่วย 자, 제가 왜 이런 얘기를 하느냐면 ทำไมผมถึงพูดเรื่องนี้ครับ 이 몸은요 ร่างกายของเรา 병균을 이길 수 있는
이 육체적인 구조가 다 돼 있어요. จริงๆแล้วมันมีระบบในร่างกายของเราครับที่จะสามารถเอาชนะโรคได้ 조금만 참고 ถ้าเราอดทนอีกนิดหนึง 병균을 그 아픔이 왔을 때 ตอนที่มันมีความเจ็บปวดเข้ามา 고통을 참고 이겨나가면 ถ้าเราเกิดอดทนกับความเจ็บปวดนั้นแล้วเอาช 이 นะมัน 면역력이 생기고 จะเกิดภูมิคุ้มกัน 항체가 만들어지는 거예요. แอนติบอดีก็จะถูกสร้างขึ้นครับ 그러다 보면 병이 안 두려운 거예요. และเราก็จะไม่กลัวกับโรคภัยอีก 근데 문제는 뭐냐면 แต่ปัญหาก็คือ 조그마한 병걸로 약국을 사고 병원을 찾다가 보니까 เพราะว่าเราเป็นโรคอะไรนิดหน่อยแล้วเราไปร้านขายยาไปโรงพยาบาล 두려움이 너무 커가지고 ทำให้ความกลัวยิ่งเยอะขึ้น 조그만 병에 걸려도 มีเป็นโรคอะไรนิดหน่อย 울고 난리야요. ก็ร้องไห้เป็นเรื่องเป็นราวเลยครับ 미우가 막 자기 딸 한나가 막 병 걸렸다고 막 펑펑 울어요. อย่างหมิวเนี่ยร้องไห้ฟูมไฟายเพราะว่าลูกสาวฮันนาเนี่ยป่วย 엄마하고 딸하고 같은 그 연령인 것 같아요. ผมก็เลยรู้สึกว่าจะแม่หรือลูกนี่มันน่าจะระดับเดียวกันเลย 아유가 타오감인 것 같아요. เบอร์อายุเท่ากันเลยครับตอนนี้ 조금만 애들이 아프면 같이 울어버리니까 พอเด็กป่วยนิดนึงไปร้องไห้ไปกับเขา 모든 일이 그냥 두려움으로 가득 차니까 เพราะว่าทุกเรื่องเลยครับมีแต่ความกลัว 병균도 너무 빨리 우리를 침입해 오는 거라. ก็เลยทำให้โลกเนี่ยเข้ามาโจมตีกับเราง่ายครับ 자, 왜 제가 이런 얘기를 하느냐면 ทำไมผมถึงพูดเรื่อง 자, นี้ 오늘 ครับ 제가 무슨 얘기를 먼저 하고 싶어서 이런 얘기를 했느냐면 ทำไมผมถึงพูดอยากจะพูดเรื่องอะไรถึงได้เริ่มเกริ่นด้วยเรื่องนี้ก่อนครับ 자, 사무엘상 17장 37절도 먼저 읽겠습니다. ผมจะขออ่านใน1ซามูเอลบทที่17ข้อที่37ก่อนด้วยนะครับ และดาวิดทูลต่อไปว่าพระเจ้าผู้ทรงช่วยกู้ข้าพระบาทจากขยุ่มเท้าของสิงห์และจากขยุ่มเท้าของหมี จะทรงช่วยกู้ข้าพระบาทจากมือของคนฟิลิสเตียคนนี้ และซาอูลจึงตรัสแก่ดาวิดว่าจงไปเถอะและพระเจ้าจะทรงสถิตอยู่กับเจ้า 자, 다윗은 어느 날 아직 이제 목동이었을 때 어렸을 때죠. อย่างตอนที่เขาเนี่ยยังเป็นคนเลี้ยงแกะแล้วก็ยังเป็นตอนเด็กๆอยู่ 형들은 다 전쟁터에 나가 있을 때 อย่างตอนที่พี่เนี่ยไปสงครามกันหมดแล้ว 근데 자기는 너무 어리니까 แต่ตัวเองเนี่ยยังเด็กมากครับ 양을 키우고 있었어요. ก็เลี้ยงแกะอยู่ 근데 어느 날 그 목장에 뭐가 나타났어요. แต่อยู่มาวันหนึ่งครับมีอะไรปรากฏออกมา 에? 뭐가 나타났어요? มีอะไรมาครับ 여기 읽었잖아요. ก็เมื่อกี้อ่านมาแล้วครับ 싱또 사자가 나타났어요. ก็เลยเกิดสิงโตขึ้น มีสิงโตมา 다윗이 처음 사자를 봤을 때 ตอนที่ดาวิดเจอสิงโตครั้งแรก 어떤 마음이 들었을까요? จะมีใจแบบไหนครับ 한번 생각해 봅시다. ลองคิดดูนะครับ 에? 사자를 처음 봤다. ครั้งแรกที่เห็นสิงโตเลย 어떤 마음이 들어요? จะมีใจยังไงครับ 꿀루어예요. ก็รู้สึกกลัว 딱 보는 순간 แล้วตอนที่เห็น 어떤 생각이 제일 먼저 들어요? จะมีความคิดอะไรขึ้นก่อนอันแรกเลย 어떻게 도망갈까? ทำยังไงดีหนีไปยังไงดี 보는 순간 ตอนที่เห็น 도망가고 싶은 거예요. อยากจะหนีไปเลยครับ 도망가면 자기는 안전하겠지만 เวลาหนีไปเนี่ยตัวเองก็จะปลอดภัย 도망가면 자기는 안전하겠죠. ตัวเองถ้าหนีไปตัวเองก็ปลอดภัยครับ 근데 뭘 생각해? แต่ว่าคิดยังไงครับ 내가 목자인데 ฉันเป็นคนเลี้ยงแกะ 내가 두려워가지고 도망간다면 ถ้าฉันกลัวแล้วหนีไป 내 양떼들은 어떻게 돼? แล้วฝูงแกะของฉันล่ะ 그걸 생각하니까 พอคิดแบบนั้นครับ 못 도망가겠는 거예요. ก็เลยไม่สามารถจะหนีไปได้ 여러분이 만약에 불을 켜려고 하는데 อย่างถ้าทุกคนเนี่ยพยายามจะเปิด 여기 ไฟ 배드민턴을 혼자 치고 있는데 두 스모와- 명이 치고 있는데 สมมติว่าตีแบตกันอยู่2 คนตรงนี้ 내가 이 건물의 주인이다. ถ้าฉันเป็นเจ้าของตึกแห่งนี้ 그러면 이걸 불을 켜겠어요? 커튼을 올리겠어요? จะเปิดไฟหรือว่าจะเปิดม่านครับ 커튼을 올리겠죠. ก็คงจะเปิดม่าน
어떤 사람이 이기적인 사람입니까? คนแบบไหนเป็นคนเห็นแก่ตัวครับ 자기만 생각할 때, คิดแค่ตัวเอง 자기 육체만을 생각할 คิด 때 แค่เนื้อหนังของตัวเอง 도망가는 거예요. แล้วก็หนีไป 알겠습니까? เข้าใจไหมครับ 자기 혼자 살겠다 이거죠. คือหมายความว่าตัวเองจะรอดคนเดียว 내가 혼자 살다가 했다가 도망가 버리면 ถ้าเกิดว่าฉันจะรอดคนเดียวแล้วหนีไป 양떼는 어떻게 될까? แล้วฝูงแกะจะเป็นยังไง 그거 생각을 하니까 พอคิดแบบนั้น 도망갈 수 있어요, 없어요? เลยแล้วหนีไปได้ไหมครับ 알겠습니까? เข้าใจไหมครับ 어떤 사람이 도망갑니까? คนแบบไหนถึงจะหนี 어떤 ไป 사람이 이기적입니까? คนแบบไหนเห็นแก่ตัว 자기밖에 없어요. คนที่มีเพียงแค่ตัวเอง 자기가 왕이에요. ตัวเองเนี่ยเป็นกษัตริย์ 다른 사람을 생각하고 뭐 그런 마음이 하나도 없어요. ไม่ได้มีใจที่จะคิดถึงคนอื่นเลย 교회를 생각한다거나 หรือคิดถึงที่โบสถ์ 아 이렇게 전기를 켜면 어떻게 해야 되나? ถ้าเกิดว่าเราเปิดไฟแบบนี้มันจะเป็นยังไง 아니 자기 혼자 두 명이서 이 전기불을 다 켜고 อยู่คนสองคนจะมาเปิดไฟทั้งหมด 배드민턴을 친단 말이야. แล้วก็จะตีแบต 암 환자는 뭐가 암 환자라고요? คนเป็นโรคมะเร็งเนี่ยอะไรเป็นโรคมะเร็งครับ 이기적인 사람. คนที่เห็นแก่ตัว 그것처럼 เหมือนกันครับ 내 몸만 생각하는 사람. คนที่คิดแค่ร่างกายของตัว 나만 เอง 생각하는 사람. คิดถึงแค่ตัวเอง 그런 사람 맨날 도망 다녀요. คนแบบนั้นเนี่ยก็จะหนีไปเรื่อย 부담스러우면 ๆ ถ้าเกิดว่าหนักใจ 안 해버려요. ก็จะไม่ท 아니 변기가 고장 났으면 ำถ้าเกิดว่าโถปัสสาวะ 아니 มันเสีย 고칠 생각을 해야 되는데 จะต้องคิดจะซ่อม 고칠 생각 안 해요. แต่ไม่คิดจะซ่อมครับ 고치려고 하면 또 그 물건 사러 가야지. ถ้าจะซ่อมเนี่ยต้องไปซื้ออุป 에이 กรณ์ 더운데 거기 가기 싫고. ร้อนไม่อยากไป 에이 그냥 끌어다 대다가 이렇게 옷차이라고 쓰면 되지 뭐. ก็คือเอากระดาษมาเขียนงดใช้แปะดีกว่า 부담스러고 힘든 걸 다 피해서 살으니까. เพราะว่าใช้ชีวิตในการหลีกเลี่ยงในเรื่องที่หนักใจและความยากลำบาก 하나님이 지혜를 안 주는 거라. พระเจ้าก็เลยไม่ให้สติปัญญาครับ 다윗은 사자가 나타났을 때 อย่างสำหรับดาวิดตอนที่สิงโตปรากฏ 첫 ตัวออก 번째 มา 생각은 ตอนแรกที่คิดเลยครับ 도망갈 생각밖에 없었어요. มีแต่ความคิดอยากจะหนีไป 모든 사람이 다 그렇잖아요. คนก็เป็นอย่างนี้กันทั้งหมดครับ 야 사자가 나타났다. โอ้ยสิงโตออกมา 야 도망가자. ต้องหนีแล้ว 그 생각을 พอ 하다가 คิดแบบนั้นครับ 야 내가 도망가면 어떡해. ถ้าฉันหนีไปจะเป็นยัง 우리 ไง 양떼는 어떻게 될 거가. ฝูงแกะของฉันจะเป็นยังไง 양떼가 다 잡혀먹으면 ถ้าฝูงแกะโดนกินหมด 우리 아빠가 얼마나 속상해 แล้ว 할까. พ่อจะเสียใจขนาดไหน 안 되겠다. คงไม่ได้แล้ว 내가 오늘 죽더라도 ต่อให้ฉันต้องตายวันนี้ 싸우자. ฉันจะสู้ 싸우려고 하니까 뭐 방법이 있어요. แล้วพอจะสู้มีวิธีเหรอ 이렇게 옆에를 พอ 돌아보니까 หันไปมองรอบๆตัว 큰 돌이 있네. มีหินใหญ่อันหนึง 거의 막 사자가 막 몰려들어 자기를 잡아 죽일 듯이 달려드는데 อย่างสิงโตเนี่ยก็จะวิ่งเข้ามาเพื่อจะกระโจนจับตัวเองกิน 탁 때렸는데 ก็เอาหินทุบสิงโต 사자가 죽었는 거예요. สิงโตก็ตายครับ 살았다. รอดแล้ว 나만 살은 거예요? แค่ตัวเองรอด 다윗만 살은 거예요? แค่ดาวิดรอดเหรอครับ 야, 내가 살아나니까 เพราะฉันรอด 양떼도 살아났고 ฝูงแกะก็รอด 며칠이 지났어요. แล้วพอเวลาผ่านไปอีกหลายวันครับ 다른 또 사자가 나타났어요. แล้วก็มีสิงโตมาอีก 야, 사자야, ก็เลยบอกสิงโต 또 왔어? มาอีกแล้วเหรอ 한 마리만 잡아먹게. บอกจะขอกิน 양 ตัว 한 마리만 잡아먹게. ฉันขอกินแกะตัวเดียว 네가 한 마리 잡아먹고 다시는 안 올 거야? ถ้าเธอกินตัวหนึ่งเธอจะไม่มาอีกเหรอ 너희는 나한테 그렇게 한 마리만 잡아먹는다고 하는데 พวกเธออาจจะบอกว่าจะขอกินแกะสักตัวเดียว 네가 사장 못하면 사장을 해가지고 다른 짐승을 못 잡아먹으면 또 올 거 아니야? ถ้าเกิดว่าเธอเนี่ยออกไปล่าสัตว์ออกแล้วไม่มีอะไรกินอีกก็คงจะมาอีกใช่ไหม 안 돼. 난 너하고 죽더라도 싸울 거야. ไม่ได้ต่อให้ฉันต้องตายฉันก็จะสู้กับเธอ 자기가 진짜 죽는 줄 알아서 잡혀 먹는 줄 알았는데 จริงๆแล้วเขาก็คิดว่าเขาจะถูกจับกินตายไปแล้ว 자기는 죽었다고 생각했는데 แล้วก็คิดว่าตาย 살아 있는 거예요. แต่ยังมีชีวิตอยู่ 왜 살아났습니까? ทำไมถึงยังรอดครับ 자, 성경은 지금 뭐라고 기록됐어요? ในพระคัมภีร์บันทึกไว้ว่าอะไรครับ 여기 성경이 뭐라고 기록됐어요? ในนี้บันทึกไว้ว่าอะไรครับ
사자의 발톱과 곰의 발톱에서 건지셨다. พระเจ้าผู้ทรงช่วยกู้ข้าพระบาทจากขยุ่มเท้าของสิงห์และจากขยุ่มเท้าของหมี 이거 누가 건져줬어요? ใครเป็นคนช่วยกู้ออกมาครับ 에? 누가 건져줬어요? ใครครับ 하나님. พระเจ้าครับ 제가 얘기하고 싶은 거 뭐냐면 สิ่งที่ผมอยากจะพูดก็คือ 죽을 마음으로 싸우면 ถ้าเกิดว่าเราสู้ด้วยใจที่พร้อมจะตาย 죽는 줄 알았어요. คิดว่าจะตายครับ 근데 깨고 보니까 แต่พอตื่นขึ้นมา 하나님이 거기서 건져줬네. พระเจ้าได้กู้จากตรงนั้น 이런 마음으로 일합니까? เราได้ทำงานด้วยจิตใจแบบนี้หรือเปล่าครับ 조금 어려움이 있으면 พอมีความยากลำบากอะไรนิดหน่อย 도망가고 피하고 หนีไปหรือว่าหลีกเลี่ยง 부부끼리 싸우다가 หรือว่าพอคู่สามีภรรยาทะเลาะกัน 그러면 뭐라고 그래요? แล้วพูดว่ายังไงครับ 이혼하자. หย่ากันเถอะ 그냥 쉽게 결정하는 거라. ก็ตัดสินใจง่ายๆเลยครับ 왜 이혼합니까? ทำไมถึงหย่าร้างครับ 자기들만 생각하지. เพราะว่าคิดถึงแค่ตัวเอง 자식을 생각합니까? คิดถึงลูกไหม 주위 ครับ 사람을 생각합니까? คิดถึงคนรอบข้างไหมครับ 내가 저 남편한테 칩팔뼈 죽는다 해도 ต่อให้ฉันเนี่ยจะถูกเหยียบย่ำจนตาย 같이 살자. เราก็จะอาศัยอยู่ด้วยกัน 그런 사람에게는 สำหรับคนแบบนี้ครับ 하나님이 돕는 것을 볼 것입니다. จะเห็นว่าพระเจ้าเนี่ยทรงช่วย 근데 반대로 ในทางกลับกัน 이기적인 사람들은 คนที่เห็นแก่ตัวครับ 하나님이 자기를 돕는 걸 못 봐요. ก็จะไม่เห็นว่าพระเจ้าช่วยเหลือตัวเองยังไง 그러니까 두려움이 그 마음을 점령해 버렸어요. ก็เลยทำให้ความมืดเนี่ยก็คือมาครอบงำจิตใจของเขา 여러분 마음에 두려움이 가득해 버린 거예요. ก็คือในใจเนี่ยก็จะเต็มไปด้วยความกลัวครับ 왜요? ทำไมครับ 부담을 계속 피하고만 살으니까. เพราะว่าหลีกเลี่ยงความหนักใจแล้วก็ใช้ชีวิตมาเรื่อย 조금만 아프면 약 먹어버리니까 ๆ เพราะว่าเจ็บป่วยนิดหน่อยก็กินยาไปแล้ว 두려움이 가득 차버리는 거예요. ทำให้จิตใจเนี่ยเต็มไปด้วยความกลัวครับ 그런 사람은 하나님이 자기를 돌보시는 것을 본 적이 없는 거예요. คนแบบนั้นเนี่ยจะไม่เห็นว่าพระเจ้าทรงดูแลตัวเขายังไง 자, 박 목사님 이런 간증을 자주 하셨습니다. อาจารย์พักเนี่ยได้ให้คำพยานแบบนี้บ่อยๆครับ 거창 장팔리라는 곳에 살을 때 ตอนที่อาศัยอยู่ที่สถานที่ที่ชื่อว่าชังไพลีที่อยู่ที่คอชังนะครับ 진짜 추웠고 ตอนนั้นคือหนาวมาก 양식도 없고 ไม่มีอาหาร 굶어 죽을 것 같은 두려움. มีความกลัวรู้สึกว่าจะต้องอดตาย 동네 깡패들이 와가지고 มีพวกนักเลงในหมู่บ้าน 너 여기서 안 나가면 우리가 죽여버릴 거야. ถ้าเธอไม่ออกไปจากที่นี่เราจะฆ่าแกทิ้ง 와서 협박하고 มาขู่แบบนี้ครับ 어느 날은 야 내가 여기서 깡패들아 맞아 죽든지 ถ้าเกิดว่าวันนี้ฉันอาจจะตายเพราะว่าถูกตีจากพวกนักเลงเหล่านั้น 아니면 배고파서 죽든지 หรือว่าอาจจะหิวตาย 아니면 너무 추워가지고 죽든지 หรือว่าหนาวตาย 2, 3일 동안 그런 두려움에 이제 잡혔는 거예요. ก็คือใน 2-3 วันก็คือมีช่วงเวลาที่ถูกจับโดยความกลัวเหล่านี้ครับ 그래 어떤 것까지 생각했냐면 แล้วก็มีความคิดว่า 야 벌벌벌 떨고 자다가 ตอนที่กำลังหนาวเหน็บแล้วก็นอนอยู่ 얼어도 내가 죽어버렸다. ก็คือฉันน่ะคงหนาวตายไปแล้ว 근데 아침에 자매가 와가지고 แต่ว่าตอนเช้าเนี่ยมีซิสเตอร์มาครับ 자매님 아니 뭐 전도사님 막 부르는데 มาตะโกนบอกผู้เผยแพร่ชอนโดซานิม 아무 대답 없어가지고 แล้วพอไม่ตอบครับ 문을 딱 열었는데 แล้วพอเปิดประตู 죽어있다. ก็นอนอยู่ นอนตายอยู่ 이런 생각을 하는 거죠. ก็คือคิดแบบนี้ครับว่าจะเป็นแบบนี้ 그러니까 두려움이 막 더 커지는 거예요. ก็เลยทำให้ความกลัวในใจยิ่งใหญ่โตขึ้นอีก 두려움이 두려움을 더 만드니까 พอความกลัวสร้างความกลัวขึ้นมาอีก 더 고통스러운 거예요. ก็เลยทำให้เขาทุกข์ทรมานยิ่งกว่า 그날도 얼어 죽을 것 같은 두려움이 있어가지고 คืนนั้นเองก็คือมีความกลัวว่าฉันจะแข็งตาย 잠을 자려고 하는데 ตอนที่กำลังจะนอนครับ 뭐 파홈이 있습니까? มีผ้าห่มไหมครับ 파홈도 없어요. ไม่มีผ้าห่มด้วยซ้ำครับ 끄라다 좀 큰 게 เอากระดาษแผ่นใหญ่ๆมา 그걸 덮고 자는데 เอามาห่ม 끄라닷은 이렇게
온기를 막 열기를 내주지 않잖아요. อย่างกระดาษครับมันก็ไม่สามารถจะให้ความร้อนหรือว่ากักความร้อนไว้ 찬 걸 덮어주지도 못하잖아요. หรือว่ามันไม่สามารถที่จะมาคลุมเพื่อก็ป้องกันความเย็นได้ 내가 오늘 이렇게 자다가 죽겠구나. วันนี้ฉันนอนไปแบบนี้ฉันคงต้องตาย 그러고 보통 사람 같으면 그런 두려움이 있으면 ถ้าอย่างเป็นคนทั่วไปครับแล้วมีความกลัวแบบนี้ 집으로 도망가든지 ก็คงหนีกลับบ้านไป 아니면 뭐 돈을 빌려가지고 파옴이라도 뭐 이불이라도 사든지. หรือว่าอาจจะไปขอยืมเงินมาเพื่อซื้อผ้าห่ม 근데 그럴 만한 돈도 없고 แต่ว่าก็ไม่ได้มีเงินอะไร 도망갈 용기도 없고 ไม่มีความกล้าที่จะหนีไป 아무 방법도 없는 거예요. คือไม่มีวิธีอะไรเลยครับ 그러고 그날 잠을 잤는데 แล้วคืนนั้นก็ได้นอน 그날 그런 생각을 한 거지. แล้วคืนนั้นก็ได้คิดแบ 내가 บนี้ 오늘 얼어 죽을 거야. วันนี้ฉันจะแข็งหนาวจนแข็งตาย 그리고 눈을 딱 떴는데 แล้วพอลืมตาขึ้นมา 안 죽은 거예요. ก็ยังไม่ตายครับ 깜짝 놀랐어요. ก็ตกใจมาก 마치 다윗이 사자한테 잡혀 먹을 거 죽었다고 생각하고 살롭 했는데 อย่างตอนที่ดาวิดเองเนี่ยก็คือคิดว่าตัวเองเนี่ยจะถูกสิงโตจับกินจนตายแล้วพอสลบไป 일어나 보니까 แล้วพอตื่นขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง 살아났잖아요. ก็ยังรอดอยู่ 너무 신기한 거예요. เป็นเรื่องมหัศจรรย์มาก 그것처럼 เหมือนกันครับ 목사님도 그날 죽는 줄 알았는데 อาจารย์เองก็คิดว่าวันนั้นเนี่ยตัวเองจะตาย 안 죽고 살아났는 거예요. แต่ว่าไม่ตายแล้วก็รอดมาได้ 그리고 야 신기하다. เฮ้ยมหัศจรรย์มาก 근데 일어나면 여러분도 제일 아침에 일어나면 뭐 합니까? อย่างตอนเช้าเนี่ยทุกครั้งทุกวันตอนเช้าทุกคนทำอะไรก่อนครับเมื่อตื่นขึ้นมา 세수를 좀 하죠. ก็คือจะไปล้างหน้า 근데 밖에 나가 보니까 แล้วพอออกไปข้างนอกครับ 물이 다 얼어 있어가지고 น้ำเนี่ยแข็งไปทั้งหมดเลย 이 세수를 할 물이 없는 거예요. คือไม่มีน้ำจะล้างหน้าด้วยซ้ำครับ 물도 없다. ไม่มีน้ำ 이 세수를 하고 싶은데 อยากจะล้างหน้าสักหน่อย 어디 가면 물이 ไป 있을까? ที่ไหนดีถึงจะมีน้ำ 밖에 마을로 가봤어요. ก็ลองไปที่ในหมู่บ้านครับ 거기에 냇가가 있는데 ตรงนั้นก็จะมีแม่น้ำอยู่ 매남이 아니고 이제 조그마한 개울. ก็คือจะมีคลองเล็กๆอยู่ 근데 그 내에도 다 얼었어요. แต่ในคลองนั้นน้ำก็จะแข็งไปทั้งหมด 그럼 어떻게 해야 돼요? จะต้องทำยังไงครับ 아, 물 없다 하고 그냥 세수 안 하렵니까? ก็คือบอกว่าไม่มีน้ำแล้วไม่ล้างหน้าหรอครับ 근데 야 이걸 세수를 해야 아침에 좀 맑은 정신으로 성경을 읽는데 เพราะว่าจะต้องล้างหน้าหน่อยจะได้แบบสามารถอ่านพระคัมภีร์ด้วยสติที่มันสดใสหน่อย 그러면 어떻게 해야 돼요? แล้วต้องทำยังไงครับ 냇가가 얼었는데 อย่างตรงแม่คลองตรงนั้นมันก็แข็งไปหมดแล้ว 돌을 큰 돌을 주워와 가지고 แล้วก็ไปเอาหินอันใหญ่มา 얼음을 깼어요. แล้วก็ไปกระแทกให้น้ำแข็งมันแตก 얼음 밑에 물이 흘러가는 거예요. แล้วพอใต้น้ำแข็งเนี่ยมันจะมีน้ำไหลอยู่ครับ 그 물을 이제 퍼가지고 แล้วก็ตักน้ำขึ้นมา 세수를 했어요. แล้วก็ล้างหน้า 그리고 다시 이렇게 봤는데 แล้วพอมองลงไปครับ 신기한 거예요. มันมีเรื่องที่น่ามหัศจรรย์ 뭐가 살아 있어요? ตอนนั้นในนั้นมีอะไรมีชีวิตอยู่ครับ 내 고기가 살아와 왔다 갔다 하는 거예요. ก็เห็นปลาเนี่ยมีชีวิตแล้วว่ายไปว่ายมาอยู่ครับ 그때 ตอนนั้นเอง 이런 지혜가 생겼어요. มีสติปัญญาแบบนี้เกิดขึ้นครับ 얼음 밑에 고기가 살고 있다면 ถ้าเกิดว่าใต้น้ำแข็งนั้นยังมีปลาที่ยังมีชีวิตอยู่ 저 고기를 만드신 하나님인데 พระเจ้าเป็นคนสร้างปลาเหล่านั้น 내가 지금 굶어 죽을 것 같고 ตอนนี้ฉันดูเหมือนว่าฉันจะอดตาย 내 속에는 하나님이 없나? แล้วข้างในตัวฉันเนี่ยไม่มีพระเจ้าหรอ 하나님이 있구나. มีพระเจ้าอยู่ในฉัน 하나님이 내 생명을 지켜주겠구나. พระเจ้าจะปกป้องชีวิตของฉัน 저 물고기의 생명도 지켜주는 하나님이라면 พระเจ้าที่ยังช่วยปกป้องชีวิตของปลาเหล่านั้น 내 생명도 지켜주겠구나. พระเจ้าก็จะปกป้องชีวิตของฉัน 그런 지혜가 สติปัญญาแบบนั้น 언제 생깁니까? เกิดขึ้นตอนไหนครับ 그런 마음이 언제 만들어집니까? จิตใจนั้นถูกสร้างขึ้นตอนไหนครับ 만약에 어렵다고 ถ้าเกิดว่าบอกมันยากลำบาก 집으로 도망갔다면 แล้วหนีกลับบ้านไป 아니면 이불을 샀다면 หรือซื้อผ้าห่ม
돈 빌려가지고 이불을 ถ้า 샀다면 เกิดว่าไปยืมเงินใครมาแล้วซื้อผ้าห่ม 그런 지혜를 하나님이 주십니까? พระเจ้าจะให้สติปัญญาแบบนั้นไหมครับ 근데 여러분들은 왜 하나님이 여러분과 함께 한다는 것을 못 봅니까? แต่ทำไมทุกท่านถึงไม่ได้เห็นว่าพระเจ้าเนี่ยอยู่ร่วมกับพวกเรายังไง 뭐 어려운 일만 있으면 ถ้าเกิดมีอะไรยากลำบาก 자기 방법을 쓰는 거라 จะใช้วิธีของตัว 자기 เอง 생각을 따라서 가는 ก็ 거라 คือจะตามความคิดของตัวเองไป 하나님을 의지하는 마음이 하나도 없는 거예요. ไม่มีใจที่อยากจะพึ่งพาพระเจ้าแม้แต่นิดเดี 자 ยว 오늘 제가 얘기하고 싶은 것은 สิ่งที่ผมอยากจะพูดในวันนี้ครับ 다윗이 사자와 싸워서 자기가 이긴 게 아니고 ดาวิดเนี่ยไม่ใช่ว่าตัวเองเนี่ยสู้กับสิ่งตัวเองแล้วเอาชนะได้นะครับ 다윗은 뭘 봤어요? ดาวิดได้เห็นอะไรครับ 그 사자의 발톱에서 자기를 건지신 하나님 ได้เห็นพระเจ้าที่เป็นผู้ช่วยกู้ออกจากขยุ่มเท้าของสิงโต 하나님 없었으면 ถ้าเกิดไม่มีพระเจ้า 죽어야 되는데 จะต้องตายแล้ว 하나님 때문에 살았다. แต่ฉันรอดเพราะพระเจ้า 이 눈이 띄어졌다는 거예요. ตานี้มันได้ถูกเปิดขึ้นครับ 그런 걸 배웠다는 거예요. ก็คือได้เรียนรู้สิ่งเหล่านี้ครับ 어렸을 때부터 이걸 배우다가 보니까 เมื่อเขาได้เรียนรู้สิ่งเหล่านี้ตั้งแต่เด็ก 자 지금 제가 얘기하고 싶은 것은 สิ่งที่ผมอยากพูดในวันนี้ครับ 곰과 사자의 발톱에서 건지신 하나님이 마음에 있어요. ก็คือในใจเนี่ยมีพระเจ้าที่เคยช่วยกู้ออกจากขยุ่มเท้าของสิงและหมี 그 하나님이 마음에 있으니까 เพราะว่ามีพระเจ้าองค์นี้อยู่ในใจ 골리앗을 봤어요. เห็นโกลิอัต 두렵습니까? เขากลัวไหมครับ 그런 하나님을 경험하지 못했다면 ถ้าเกิดว่าไม่เคยประสบกับพระเจ้านี้ 골리앗을 보고 다 두려워하는 거예요. ทุกคนก็จะเห็นโกลิอัตแล้วกลัวครับ 형들 다윗의 형 ไม่ว่าจะเป็นพี่ชายของดาวิด 골리앗을 보고 두려워했어요. เห็นโกลิอัตแล้วก็รู้สึกกลัว 사울 왕 หรือว่ากษัตริย์ซาอุล 골리앗을 보고 다 두려워했는 거라. ก็เห็นโกลิอัตแล้วก็กลัวครับ 근데 다윗은 แต่สำหรับดาวิด 골리앗을 보고 두려워하는 마음이 없는 거예요. ไม่ได้มีใจที่รู้สึกกลัวแม้จะเห็นโกลิอัตแล้วก็ตาม 왜? ทำไมครับ 어렸을 때부터 곰과 사자의 발톱을 건지신 하나님이 마음에 있으니까 เพราะว่ามีพระเจ้าที่เคยช่วยเขาเนี่ยตั้งแต่เด็กออกจากขยุ่มเท้าของสิงแล้วก็หมี 커서 문제를 만나면 แล้วพอเขาเติบโตขึ้นเจอปัญหาอะไร 두렵지 않는 거예요. ก็ไม่รู้สึกกลัวครับ 내가 미안한 얘기인데 ผมต้องรู้สึกขอโทษ 이 누이 장로님하고 저하고 차이점이 뭐냐면 ความแตกต่างระหว่างผู้ปกครองหนุ่ยและผมก็คือ 누이 장로님은 어렸을 때부터 방콕에서 살았는 거라 ผู้ปกครองหนุ่ยเนี่ยอาศัยอยู่ที่กรุงเทพตั้งแต่เด็กครับ 어렸을 때 별로 어려움이 없는 거예요. ตั้งแต่เด็กเนี่ยไม่ค่อยมีความยากลำบากอะไรเลย 뭐 주위 사람들이 많으니까 เพราะว่ามีคนรอบข้าง 뭐 มาก 형제들이 มาย 많으니까 มีพี่น้อง 그러니까 모든 일을 피해서 사는 거라 ก็เลยกลายเป็นคนที่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็อยากจะหลีกเลี่ยงในการใช้ชีวิต 조금 부담스러운 거 안 하는 거예요. ถ้าเกิดมีอะไรหนักใจหน่อยก็จะไม่ทำ 근데 저는 어렸을 때부터 แต่ผมเนี่ยตั้งแต่เด็กครับ 어렵게 살다가 보니까 พอใช้ชีวิตอย่างยากลำบาก 또 มา 한 เรื่ 번 อย 생각하는 거라 ๆ ก็เลยจะคิดอีกครั้งหนึ่ง 내가 이렇게 하면 ถ้าฉันทำแบบนี้ 문제가 어떻게 될까? จะเป็นปัญหาแบบไหนเกิดขึ้นอีก 그걸 생각하면 พอคิดแบบ 내가 นี้ค 하고 รับ 싶은 대로 못 하는 거라. ก็เลยไม่สามารถจะใช้ชีวิตตามในสิ่งที่ตัวเองต้องการได้ 많은 사람들의 문제는 뭐냐면 ปัญหาของคนมากมายครับ 너무 부담을 피해서 사는 것에 그냥 질이 들어버려 있어요. เพราะว่ามันเคยชินคุ้นชินอยู่กับการที่จะใช้ชีวิตหลีกเลี่ยงความหนักใจ 자기 혼자만 생각하는 이기적인 마음이 그냥 몸에 배어 있어요. เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่ฝังอยู่ในตัวเราคือจิตใจที่มันเห็นแก่ตัวคิดถึงแค่ตัวเอง 조금 어려운 일은 안 하려고 하다가 보니까 พอไม่อยากจะทำเรื่องที่มันยากลำบาก 지혜가 생기지를 않는 거야. ก็เลยไม่มีสติปัญญาเกิดขึ้น 하나님이 나와 함께하는 걸 경험을 못하는 거라. ก็เลยไม่ได้รับประสบการณ์ว่าพระเจ้าเนี่ยอยู่ร่วมกันกับฉัน 어떤 사람이 하나님이 함께하는 걸 볼 만한 눈이 띄어집니까? คนแบบไหนครับถึงจะมีตาที่จะสามารถมองเห็นว่าพระเจ้านั้นอยู่ร่วมกัน 내가 여기서 죽자. ฉันตายตรงนี้ก็ได้ 그래, 내가 오늘 사자하고 싸우다가 วันนี้ฉันจะสู้กับสิงโต 죽자. แล้วก็ตายก็ได้ 내가 만약에 도망가면 ถ้าเกิดว่าฉันหนีไป 양 떼 다 잡혀 죽을 텐데
ฝูงแกะทั้งหมดเนี่ยอาจจะต้องถูกจับกินแล้วตายทั้ง 내가 หมด 차라리 사자밥이 되면 แล้วถ้าเกิดว่าฉันเป็นอาหารของสิง 저 โต 양은 살겠지. พวกแกะก็อาจจะรอดได้ 그런 마음으로 싸웠는데 พอเขามีจิตใจแบบนี้แล้วสู้ 죽고자 했는데 ก็คือก็ตั้งใจที่จะตาย 죽었어요, 안 죽었어요? แต่ตายไหมครับ 안 죽었어요. ไม่ตาย 근데 문제는 แต่ปัญหาก็คือ 살고자 하는 사람들은 คนที่สู้ที่จะมีชีวิต 죽어요. สุดท้ายตาย 그게 무슨 말이에요? หมายความว่าอย่างไรครับ 부담을 피해서 사는 사람. คนที่หลีกเลี่ยงความหนักใจ 어려움이 있으면 도망가지요. หรือมีความยากลำบากแล้วหนีไป 살으려고 도망가지요. ก็คืออยากจะหนีไปเพื่อรอดชีวิต 그 사람은 빨리 죽어요. สุดท้ายคนนั้นตายไวครับ 그런데도 그게 어리석고 더러운데 จริง ๆ แล้วมันโง่เขลาแล้วก็สกปรก 더러운 줄을 모르는 거예요. แต่ไม่รู้ว่ามันสกปรกครับ 자, 오늘 지금 저 얘기하고 싶은 거 뭐냐면 สิ่งที่ผมอยากจะพูดในวันนี้ครับ 자, 17장 봐봐요. ใน1ซามูเอลบทที่ 자, 17장 41절, 42절, 43절 읽겠습니다. 17 จะขออ่านในข้อที่ 41 42 และ 43 ครับ คนฟิลิสเตียนั้นก็ออกมาใกล้ดาวิดพร้อมกับคนถือโล่เดินออกหน้า เมื่อคนฟิลิสเตียมองเห็นดาวิดก็ดูถูกเขา เพราะเขาเป็นแต่คนหนุ่มผิวแดงๆรูปร่างงามน่าดู คนฟิลิสเตียจึงพูดกับดาวิดว่าข้าเป็นหมาหรือเจ้าจึงถือไม้เท้ามาหาข้าและคนฟิลิสเตียคนนั้นก็แช่งด่าดาวิดออกนามพระของตน 44절. ในข้อที่ 44 ครับ คนฟิลิสเตียพูดกับดาวิดว่ามาหาข้านี่ข้าจะเอาเนื้อของเจ้าให้นกในอากาศกับสัตว์ในทุ่งกิน 자, 오늘 제가 더 자세히 얘기하고 싶은 것은 วันนี้ในสิ่งที่ผมอยากจะพูดอย่างชัดเจนนะครับ 여기 이상한 게 단어가 있어요. มันมีคำศัพท์ที่แปลกๆคำหนึ่ง 사울은 골리앗이라고 계속 말해요. อย่างซาอูลเนี่ยก็จะเรียกว่าโกลิอัต 이스라엘 사람들 막 다 두려워하는 사람. เป็นคนที่คนอิสราเอลกลัวทั้งหมด 골리앗이라고 말해요. ก็คือจะเรียกว่าโกลิอัตครับ 골리앗이라는 말은 무슨 말이에요? คำว่าโกลิอัตเนี่ยหมายความว่า 장군이다. ก็คือเป็นแม่ทัพ 키가 3m가 되고. ก็คือสูง3 เมตร 그러면 몸무게는 200kg가 넘을 텐데. แล้วอย่างน้ำหนักเนี่ยน่าจะเกิน200 กิโล 저놈하고 싸우면 내가 죽지. ถ้าฉันสู้กับคนนี้ฉันตายแน่ 두려움이 더 큰 거예요. แล้วความกลัวก็ใหญ่โต 야, 골리앗하고 내가 어떻게 싸우나. ฉันจะสู้กับโกลิอัตยังไง 이런 생각을 하니까 พอคิดแบบนี้ครับ 두려움이 가득한 거예요. ก็เลยมีความกลัวเต็มอยู่ใน 싸우기 ใจ 전에 도망가는 거라. ก่อนที่จะสู้ก็คือหนีไปแล้วครับ 사울의 눈에는 แต่ว่าในสายตาของซาอูล 이스라엘 사람들의 눈에는 หรือว่าในสายตาของคนอิสราเอล 골리앗이 골리앗이었는 거예요. ก็คือโกลิอัตก็คือโกลิอัตครับ 근데 다윗은 แต่สำหรับดาวิด 지금 뭐라고 말했습니까? ในนี้ได้เขียนไว้ว่ายังไงครับ 블레셋이라고 그랬어요. เรียกว่าคนฟิลิสเตีย 골리앗이라고 말 안 하는 คือไม่ 거라. ได้เรียกว่าโกลิอัตเลยครับ 저게 뭐 무슨 장군이야? อันนั้นน่ะนั่นน่ะเหรอ อันนั้นเป็นแม่ทัพยังไง 저거 새 밥이나 되겠지. อันนั้นคงเป็นอาหารนก 자, 여기 44절에 그랬잖아요. ในข้อที่44ได้เขียนไว้ว่า 너 와봐라. ออกมา 네 블레셋 사람 너 와. คนฟิลิสเตียออกมา 너 새 밥밖에 안 돼. เนื้อของเจ้าเนี่ยคงได้เป็นแค่อาหารนก 지금 다윗은 골리앗으로 봅니까? อย่างดาวิดเนี่ยได้มองว่าโกลิอัตเป็นโกลิอัตไหมครับ 에? 새 밥밖에 안 돼요. มองแค่ว่าคงเป็นอาหารนก 너는 새 밥밖에 안 되는 놈이 나한테 오는 거야? เธอเนี่ยเป็นแค่อาหารนกแต่จะมาหาฉันเหรอ 근데 다른 사람들은 แต่สำหรับคนอื่นครับ 사울이나 이스라엘 사람들은 ไม่ว่าจะเป็นซาอูลหรือว่าคนอิสราเอล 골리앗 장군. นั่นแม่ทัพโกลิอัต 저놈이 한 번 치면 난 죽을 거야. ถ้าคนนั้นตีสักทีฉันคงตาย 두려움이 가득해요. คือความกลัวเต็มทั้งหมดเลยครับ 근데 다윗의 눈에는 แต่สำหรับสายตาของดาวิด 네가 무슨 골리앗이야? เธอจะเป็นโกลิอัตยังไง 넌 블레셋 사람 중에 한 เธอ 사람이야. เป็นแค่คนฟิลิสเตียคนหนึ่ง 넌 개만큼도 못해. เธอเนี่ยยังสู้สุนัขหมาไม่ได้เลย ไม่ใช่ 너 개만큼 개 정도밖에 안 돼. เธอน่ะเป็นแค่หมาตัวหนึ่ง 여러분이 개하고 싸우면 여러분 이길 수 있죠. ก็อย่างถ้าเราสู้กับหมาเนี่ยเราชนะได้ถูกไหมครับ 아이 나는 못 이기는데. เอ้ยผมเอาชนะ 뭐 ไม่ได้ 자매들은 못 이기겠지. อย่างซิสเตอร์อาจจะบอกว่าเอาชนะไม่ได้ 그럼 개미는 이길 수 있어요. แต่อย่างถ้าเป็นมดล่ะครับ
개미를 이길 수 있겠지. ก็คงเอาชนะมดได้ 너는 개미밖에 안 돼. เธอน่ะเป็นแค่มด 너는 새들의 먹이밖에 안 돼. เป็นแค่อาหารของนกแค่นั้นแหละ 지금 다윗은 골리앗을 골리앗으로 봅니까? ดาวิดเนี่ยได้มองว่าโกลิอัตเป็นโกลิอัตไหมครับ 아니에요. 골리앗이라는 말은 여기 하나도 없어요. ในตรงนี้นะครับไม่มีคำว่าโกลิอัตแม้แต่คำเดียว 왜 이 마음이 만들어졌어? จิตใจนี้ถูกสร้างขึ้นมาได้ยังไงครับ 곰과 사자의 발톱에서 건지신 하나님의 마음에 있으니까 เพราะว่าพระเจ้าผู้ที่เป็นคนช่วยกู้ออกจากขยุ่มเท้าของสิงโตและหมีนั้นได้อยู่ในใจของเขา 나는 내가 아니야. ฉันเนี่ยไม่ใช่ฉัน 내가 내 몸은 하나님 몸이야. ร่างกายของฉันเนี่ยก็คือร่างกายของพระเจ้า 다윗의 마음에 뭐가 있습니까? ในใจของดาวิดมีอะไรครับ 하나님이 있는 거예요. มีพระเจ้าอยู่ในนั้น 하나님이 있는 걸 본 거예요. ได้เห็นว่าพระเจ้าทรงพระชนอยู่ 다윗의 마음에 하나님이 살아있는 걸 봤어요. ดาวิดเนี่ยได้เห็นว่าพระเจ้าเนี่ยได้ทรงพระชนอยู่ในใจของ 그러면 เขา 지금 누가 가서 싸우는 겁니까? แล้วตอนนี้ใครจะออกไปสู้ครับ 하나님이 싸우면 ถ้าพระเจ้าสู้ 골리앗은 새 밥밖에 안 되는 โก 거예요. ลิอัตก็เป็นเพียงแค่อาหารนกครับ 그러니까 너는 죽은 시체에 불과해. เธอนั้นมันเหมือนเป็นแค่ศพ 자, 여기 46절에서도 보면 ดูในข้อที่ 46 นะครับ 오늘날 여호와께서 너를 내 손에 붙이리니 내가 너를 쳐서 네 머리를 베고 블레셋 군대의 시체로 공중의 새와 짐승에게 주어 그래요. ในวันนี้พระเจ้าจะทรงมอบท่านไว้ในมือของข้าพเจ้า และข้าพเจ้าจะประหารท่านและตัดศีรษะของท่านเสีย และในวันนี้ข้าพเจ้าจะให้ศพของกองทัพฟิลิสเตีย 자, แก่นก 솝이라 그래서 솝. ได้พูดว่าศพถูกไหมครับ 골리앗이 아니고 ไม่ได้เรียกว่าโกลิอัต 죽은 시체예요. เป็นแค่ศพที่ตายไป 다윗의 마음에는 ในใจของดาวิด 골리앗이 죽은 시체에 불과해요. โกลิอัตเนี่ยเป็นเพียงแค่ศพที่ตายไปแล้วค 그 รับ 두려움이 사라졌잖아요. ทำให้ความกลัวหายไปทั้งหมด 근데 형들이나 사울이나 이스라엘 사람들 หรือ 마음에는 ไม่ว่าจะเป็นพี่ชายของดาวิดหรือว่าจะเป็นซาอูลหรือว่าคนอิสราเอล 골리앗인 거라. ก็คือได้มองว่าเป็นโกลิอัต 장군인 거예요. มองว่าเป็นแม่ทัพ 그러니까 자기가 지는 거예요. แล้วตัวเองก็เลยแพ้ 이런 마음이 다윗의 마음하고 사울의 마음의 차이가 뭐였어요? ความแตกต่างระหว่างจิตใจของดาวิดแล้วก็ซาอูลคืออะไรครับ 사울은 골리앗을 장군으로 봤어요. ซาอูลได้มองว่าโกลิอัตเนี่ยเป็นแม่ทัพ 왜 이런 마음이 들었어요? ทำไมถึงมีใจแบบนั้นครับ 모든 문제를 เพราะว่าปัญหาทุกอย่าง 두려움에 피하고 도망다니니까 แล้วก็กลัวแล้วก็หลีกเลี่ยงไปทั้งหมด 골리앗으로 보는 거예요. 장군으로 보는 거예요. ก็เลยมองว่าเป็นโกลิอัตมองว่าเป็นแม่ทัพ 모든 문제 ปัญหาทุกอย่าง 자기 방법으로 다 피하고 살으니까 แล้วก็หลีกเลี่ยงด้วยวิถีทางของตัวเองแล้วใช้ชีวิตมา 골리앗으로 보는 거예요. ก็เลยมองว่าเป็นโกลิอัตครับ 장군이에요. เป็นแม่ทัพ 근데 다윗은 แต่สำหรับดาวิด 어렸을 때부터 ตั้งแต่เด็กครับ 하나님을 경험하고 ได้ประสบการณ์กับพระเจ้า 자기를 죽음에서 건지신 하나님이 내 마음에 살아있다. พระเจ้าที่ทรงช่วยกู้ฉันออกจากความตายเนี่ยได้ทรงพระชนอยู่ในใจของฉัน 다시 얘기합니다. พูดอีกครั้งครับ 다윗은 ดาวิด 자기 마음속에 있는 하나님을 봤어요. ได้เห็นพระเจ้าที่ทรงอยู่ในจิตใจของตัวเอง 자기가 사자하고 싸우면 사자밥이 되는 거죠. ถ้าเกิดว่าตัวเองเนี่ยอยากจะสู้กับสิงโตสุดท้ายได้เป็นอาหารของสิงโตแน่นอน 자기는 사자하고 싸워서 이길 수 없었는데 ตัวเองเนี่ยไม่สามารถจะสู้กับสิงโตแล้วเอาชนะได้เลย 내가 살아난 거 보면 แต่เห็นจากที่ฉันรอดมาได้ 내가 싸운 게 아니다. ไม่ใช่ว่าฉันสู้เอง 하나님이 대신 싸웠구나. พระเจ้าเนี่ยได้ทรงสู้แทนฉัน 하나님이 나를 도우셨구나. พระเจ้าได้ช่วยเหลือฉัน 하나님이 나와 함께 있었구나. พระเจ้าเนี่ยได้ทรงพระชนอยู่กับ 이런 ฉัน 하나님이 마음에 커져 있는 거예요. ในใจของเขาเนี่ยพระเจ้าองค์นี้ใหญ่โตอยู่ในใจ 그 눈이 띄어졌어. ตานี้ก็ลืมขึ้นครับ 근데 여전히 사울은 그런 눈이 안 띄어져 있으니까 แต่ว่าสำหรับซาอูลแล้วไม่มีสายตาแบบนี้ 문제만 만나면
เมื่อเจอกับปัญหา 도망 다니는 거라. ก็เลยจะหนีไปครั 그러니까 บ 두려움만 커진 거예요. ก็เลยมีแต่ความกลัวที่ใหญ่โตขึ้น 근데 다윗은 แต่สำหรับดาวิด 문제가 있을 때마다 ทุกครั้งที่มีปัญหา 하나님을 의지하고 จะพึ่งพาพระเจ้าครับ 싸웠는 거예요. แล้วก็สู้ต่อไป 거기서 자기를 도우신 하나님을 만났는 거예요. ก็เลยได้พบกับพระเจ้าที่เป็นคนช่วยเหลือตัวเอง 박 목사님은 가난했을 때, ตอนที่อาจารย์พักยาก 추울 จน 때 ตอนที่หนาว 도망 다니지 않았는 거예요. ไม่ได้หนีไปเลยครับ 차라리 여기서 죽자. ก็ตายที่นี่ยังดีเสียกว่า 그러고 하나님 의지하고 살았는데 ฉันพึ่งพาพระเจ้าและใช้ชีวิตมา 하나님이 진짜 도우셔가지고 พระเจ้าช่วยเหลือ 살아남는 거예요. แล้วก็มีชีวิตรอดมาได้ครับ 그래서 목사님이 자주 간증을 하실 때 ตอนที่อาจารย์ก็ให้คำพยานบ่อย 내가 압곡동에서 많이 굶었다. ๆ อย่างตอนที่อยู่ที่อับกกตงเนี่ยฉันก็อดมาเยอะ 근데 그때 진짜 감사한 거 뭐냐면 แต่สิ่งที่น่าขอบคุณก็คือ 굶어 죽는다는 두려움 속에 안 빠져 있었다. การที่ฉันเนี่ยไม่จมลงไปในความกลัวว่าฉันจะอดตาย 그 생각에 빠졌으면 ถ้าเกิดว่าจมอยู่ในความคิดนั้น 내가 거기서 도망 나왔을 텐데. ฉันคงหนีออกมาแล้ว 감사한 건 뭐냐면 สิ่งที่น่าขอบคุณก็คือ 그 굶어 죽는다는 생각에 안 빠져 있었다는 ก็ 거죠. คือการที่ไม่จมอยู่ในความคิดที่ว่าตัวเองจะอดตาย 그게 너무 감사하다는 거죠. ก็คือรู้สึกขอบคุณกับ 보통 สิ่งนี้ 사람 มากครับ 같으면은 ถ้าเป็นคนทั่วไป 그 นะคะ 생각에 빠져가지고 ก็คงจมอยู่ในความคิดนั้น 굶지도 않아가지고 แล้วยังไม่ทันจะต้องอดเลย 도망 나오는 거예요. คงหนีออกมาก่อน 그런 사람들은 สำหรับคนแบบนั้น 하나님이 마음에 커져 있지 않아요. ก็ในใจเนี่ยจะไม่มีพระเจ้าที่ใหญ่โตอยู่ในใจเลยครับ 그런 사람들은 항체가 없어요. อย่างคนแบบนี้เองเนี่ยก็จะไม่มีภูมิคุ้มกัน 면역력이 없어요. มันก็เหมือนไม่มีแอนติบอดีครับ 이 병균이 들어오면 ถ้าเกิดว่ามีโรคเข้ามา 도망 다니니까 แล้วหนี 병이 커지는 거라. ทำให้โรคมันก็มันแข็งแกร่งขึ้นใหญ่ 안 โตขึ้น 싸우는 거예요. คือไม่สู้ครับ 근데 건강한 사람들은 แต่สำหรับคนที่แข็งแรง 항체가 싸우는 거예요. คือแอนติบอดีเป็นคนสู้ครับ 그러면 이제 면역력도 커지고 และทำให้ภูมิคุ้มกันโดยภาพรวมก็จะโตขึ้น 그러면 병을 이기는 거예요. และเอาชนะโรคได้ 야, 하나님이 내 건강을 지켜주시는구나. พระเจ้าเนี่ยช่วยรักษาโรคเพื่อรักษาสุข 야, ภาพ 이런 ฉัน 마음이 커져버리니까 พอมีใจแบบนี้ 이제 조그마한 어떤 일이 생기면 ถ้าเกิดมีเรื่องเล็กๆอะไรเกิดขึ้น 두렵지가 않는 거예요. ก็จะไม่กลัวครับ 그게 신기한 겁니다. อันนี้เป็นเรื่องที่น่ามหัศจรรย์ 자, 다윗의 마음에는 ในใจของดาวิด 어떤 하나님이 있었습니까? มีพระเจ้าแบบไหนครับ 저 골리앗이라고 생각 안 했어요. ก็คือไม่คิดว่าโกลิอัตคือโกลิอัต 전 블레셋이야. อันนั้นคนฟิลิสเตีย 그럼 뭐예요? คืออะไรครับ 죽은 시체에 불과해. เป็นแค่ศพที่ตายแล้ว 너는 짐승의 밥이나 되지. เธอคงเป็นแค่อาหารสัตว์ 네가 나를 어떻게 죽여? เธอจะมาฆ่าฉันได้ยังไง 가난 네가 나를 어떻게 죽이냐? ความยากจนจะฆ่าฉันได้ยังไง 두려움 네가 어떻게 나를 죽이냐? ความกลัวจะฆ่าฉันยังไง 난 예수님이 있어. ฉันมีพระเยซู 나 하나님이 있어. ฉันมีพระเจ้า 자, 여러분 만약에 어떤 사람들이 이런 생각밖에 안 해요. อย่างบางคนเนี่ยจะมีแค่ความคิดแบบนี้ 에이, ครับ 내가 술 못 이기는데 뭐. ฉันเนี่ยยังเอาชนะเหล้าไม่ได้เลย 에이, 담배 못 끊는데 뭐. ฉันยังเลิกบุหรี่ไม่ได้เลย 에이. 그러니까 난 담배 피자. ถ้าอย่างนั้นโอ้ยฉันสูบบุหรี่ดีกว่า 근데 진짜 믿음이 뭐냐면 แต่ความเชื่อคืออะไรครับ 하나님, 난 담배 못 끊겠습니다. พระเจ้าฉันเนี่ยคงเลิกบุหรี่ไม่ได้ 하나님이 끊게 해주십시오. พระเจ้าช่วยฉันเลิกที 하나님, 나는 이거 못 참겠습니다. พระเจ้าฉันอดทนกับสิ่งนี้ไม่ได้ 나는 못 이겨요. ฉันเอาชนะไม่ได้ 근데 내 안에 있는 하나님. แต่พระเจ้าที่ทรงอยู่ในตัวฉัน 자, 병균이 들어왔어요. ตอนที่มีโรคเข้ามาครับ 암이 들어왔어요. โรคมะเร็งเข้ามา 나는 병균 못 이겨요. ฉันไม่สามารถจะเอาชนะโรคได้ 하나님, 나는 병균을 못 이깁니다. ฉันไม่สามารถจะเอาชนะโรคได้ 하나님 도와주세요. พระเจ้าช่วยฉันด้วย 내 안에 있는 하나님은 พระเจ้าที่ทรงอยู่ในตัวฉัน 병균 못 이기겠어요? จะเอาชนะโรคไม่ได้หรอครับ 두려움 못 이기겠어요? จะเอาชนะความกลัวไม่ได้หรอครับ 내 안에 있는 하나님은 병균을 이긴다. พระเจ้าที่ทรงอยู่ในตัวฉันจะเอาชนะโรคภัย 이걸 믿는 믿음. ความเชื่อนี้ครับ
그 믿음을 가지면 ถ้ามีความเชื่อนี้ 그 믿음대로 돼요. ก็จะเป็นไปตามความเชื่อ 에이 나는 못 이겨. โอ้ยฉันเอาชนะไม่ได้ 난 술 좋아해. 술 먹어야 돼. ฉันชอบเหล้าฉันจะกินเหล้า 그러면 술꾼이 되는 거예요. ก็เลยกลายเป็นขี้เหล้าครับ 에이 나는 담배 못 끊어. ฉันเลิกบุหรี่ไม่ได้ 그럼 지 생각대로 담배 못 끊는 사람이 되는 거예요. ก็จะกลายเป็นคนที่เลิกบุหรี่ไม่ได้ตามความคิดของตัวเองนั่นแหละครับ 그래 내가 오늘 죽자. วันเนี้ยฉันตายก็ได้ 그래 왜 담배를 피냐면 ทำไมถึงสูบบุหรี่ครับ 그래야 돼. 링컨 학생이 그래요. นักเรียนลิงคอล์นคิด 너 อย่าง 왜 นี้ครับ 담배 피워? เอาทำไมสูบบุหรี่ 내 애인이 다른 남자한테 남학생한테 갔잖아요. ก็อย่างแฟนฉันเนี่ยก็ไปหาผู้ชายคนอื่นแล้ว 너무 괴로워요. มันทุกข์ทรมาน 그거 이기려면 담배 피워야 돼요. จะเอาชนะสิ่งนี้ต้องสูบบุหรี่ 자기 방법으로 이기려고 하는 거라 외로움을 고통을 ก็คือพยายามจะเอาชนะด้วยวิถีทางของตัวเองในจะเอาชนะความทุกข์ทรมานและความเหงานั้น 진짜 지혜는 어디가 있냐면 แต่สติปัญญาอยู่ที่ไหนครับ 그래 내가 담배 안 펴가지고 โอเคฉันจะไม่สูบบุหรี่ 고통이 와가지고 แล้วความยากลำบากความทุกข์ทรมานมา 죽으면 죽자. ต่อให้ต้องตายก็ตาย 하나님 나 모르겠습니다. พระเจ้าผม 나는 ไม่รู้ 이길 แล้ว 만한 힘이 없습니다. ผมไม่มีแรงจะเอาชนะ 나 담배 안 필렵니다. แต่ผมจะไม่สูบบุหรี่ 죽으면 죽겠습니다. จะตายก็ตาย 그러나 하나님 날 도와주세요. แต่ว่าพระเจ้าช่วยผมด้วย 그리고 잠자봐요. แล้วลองนอนดูครับ 하나님이 도와줘가지고 พระเจ้าช่วยเหลือ 담배를 끊을 수 있는 힘을 줘요. พระเจ้าให้แรงที่จะสามารถเลิกบุหรี่ได้ 병으로 죽을 생각해요. แล้วก็คิดว่าตัวเองจะตายด้วย 암이 โรค 걸렸다. สมมติว่าเป็นโรคมะเร็ง 이거 먹으면 안 된다. 저거 먹으면 안 된다. 자꾸 가리지 말고 ก็คือไม่ใช่ว่ามัวแต่ก็มากังวลว่านี่กินได้กินไม่ได้ยังไง 밥을 많이 먹으라고 그랬으니까 เขาบอกให้กินข้าวเยอะ 밥 먹자. ๆก็กินข้าว 먹다가 죽으면 죽지 뭐. ถ้ากินแล้วตายก็ตาย 그 암에 대한 두려움이 사라지면 และถ้าเกิดว่าความกลัวโรคมะเร็งนั้นหายไป 암을 이긴대요. จะเอาชนะโรคมะเร็งครับ 근데 왜 암의 병에 못 이기냐면 แต่ทำไมเราถึงไม่สามารถเอาชนะโรคมะเร็งได้ 두려움이 ครับ 크니까 เพราะว่าความกลัวมันใหญ่โต 자기가 이것 챙겨 먹고 저것 챙겨 먹고 자기가 막 병을 나으려는 방법에 빠지니까 เพราะว่าจมไปกับวิธีที่ว่าเดี๋ยวต้องทำแบบนั้นแบบนี้ถึงจะเอาชนะได้ 암을 못 이기는 거예요. ก็เลยไม่สามารถจะเอาชนะได้ครับ 죽을 마음으로 ด้วยใจที่รู้สึกว่าจะตาย 하나님을 의지하고 แล้วพึ่งพาพระเจ้า 나가 보면 แล้วมื่อออกไป 신기한 건 거예요. ก็จะ 신기한 일이 일어나는 จะ 거예요. มีเรื่องมหัศจรรย์เกิดขึ้น 자기가 죽은 줄 알았는데 คิดว่าตัวเองจะตาย 일어나 보니까 แต่พอตื่นขึ้นมา 살아 있었던 거예요. ก็ยังรอดอยู่ 다윗은 사자와 곰의 발톱에서 건져진 하나님이 마음에서 커져 있으니까 เพราะว่าจิตในใจของดาวิดครับมีพระเจ้าผู้ทรงช่วยเขาออกจากขยุ้มเท้าของสิงโตและหมี พระเจ้าองค์นี้ใหญ่โตอยู่ในใจ 그런 사람들은 สำหรับคนแบบนี้ 골리앗을 만나도 ต่อให้เจอกับโกลิอัต 두렵지 않은 거예요. ก็จะไม่กลัวครับ 그것처럼 เหมือนกันครับ 계속 많은 어려움을 당하고 그러면 ถ้าเกิดว่าเจอกับความยากลำบากเรื่อย 우리 마음에 이길 수 있는 힘이 있어요. 그런 항체가 만들어져 있어요. ๆ ก็คือจะมีเลี้ยวแรงที่จะสามารถเอาชนะได้เหมือนมีแอนติบอดีเกิดขึ้นครับ 그게 무슨 말이에요? หมายความว่าอย่างไรครับ 어려움을 많이 겪은 사람은 สำหรับคนที่เจอกับความยากลำบากมากมาย 믿음이 만들어져 있어요. จะมีความเชื่อเกิดขึ้นครับ 병에 걸려보고 나은 사람 สำหรับคนที่เป็นโรคแล้วหาย 몸이 건강해질 수 있는 기회예요. มันคือโอกาสที่ร่างกายจะแข็งแรงครับ 저는 이런 얘기를 한번 들은 적이 있는데 ผมเคยได้ยินเรื่องนี้ครับ 몸에 어떤 아픔, 통증이 있다는 것은 การที่ร่างกายเรามีความเจ็บปวด หรือว่าความรู้สึกปวดนะครับ 좋은 거다. คือเรื่องดี 통증은 우리 고통을 이길 수 있는 힘을 만들어주고 อย่างความเจ็บปวดเนี่ยมันจะทำให้เกิดแรงที่จะสามารถเอาชนะความทุกข์ทรมานได้ 병을 이길 수 있는 항체를 만들어내는 거라. คือเป็นการสร้างแอนติบอดีที่จะสามารถเอาชนะพวกเชื้อโรคได้ 그때 약 먹지 말고 좀 기다리면 ถ้าเกิดว่าเราไม่กินยาแล้วรอสักหน่อย 이 몸 안에서 항체가 만들어져 가지고 ในร่างกายจะมีแอนติบอดีเกิดขึ้น 건강 병균을 이겨버린다는 거죠. และจะสามารถเอาชนะโรคได้ครับ 근데 몸만 아프면 약을 먹는 사람들은 สำหรับคนที่ป่วยนิดหน่อยแล้วกินยาเลย
몸이 약해져가지고 ร่างกายก็จะอ่อนแอ 항체가 없어요. ก็จะไม่มีแอนติบอดี 면역력도 없어요. ไม่มีภูมิคุ้ม 뭐 กัน 무조건 편한 길만 가는 거라. แล้วก็จะไปในทางที่ง่ายครับ 쉬운 것만 하는 거라. แล้วก็ทำเรื่องที่ง่ายครับ 그러니까 지혜가 없는 거예요. แล้วเลยไม่มีสติปัญญา 그러니까 모든 문제가 크게 보이는 거예요. ก็เลยปัญหาทุกอย่างก็เลยใหญ่โตครับ 근데 이 다윗은 แต่สำหรับดาวิด 곰의 발톱에서 건지신 하나님을 경험하고 เมื่อได้มีประสบการณ์กับพระเจ้าที่เป็นคนช่วยกู้ออกจากอุ้ง 사자의 เท้า 발톱에서 건지신 하나님을 경험하고 ได้ประสบกับพระเจ้าที่ช่วยเหลือออกจากอุ้งเท้าของ 그런 หมีและสิงโต 마음이 어렸을 때부터 커져 있으니까 เพราะจิตใจนี้ครับก็คือมันถูกสร้างมาตั้งแต่เล็กๆ 어른이 แล้ว 돼도 แล้วเมื่อเป็นผู้ใหญ่ 골리앗 만나도 두렵지를 않는 거예요. ต่อให้เจอกับโกลิอัตก็ไม่กลัวครับ 네가 하나님을 저주해? เธอน่ะเหรอจะมาแช่งสาปพระเจ้า 나를 무시하는 거 아니야. แกไม่ได้ดูถูกฉัน 네가 하나님을 저주했으니까 แกเนี่ยแช่งสาปพระเจ้า 넌 죽을 거야. แกจะต้องตาย 넌 이 시체가 된 거야. แกเป็นศพ 야, 너 이제 새의 밥이나 되는 거야. แกคงเป็นได้แค่อาหารของนก 마음에서 골리앗을 이겨버렸어요. คือในใจของเขาเนี่ยก็ได้เอาชนะโกลิอัตไปเรียบร้อยแล้ว 싸우기 전부터 ก่อนที่จะสู้ด้วยซ้ำ 벌써 이겨버렸어요. ก็ได้เอาชนะไปเรียบร้อยแล้วครับ 자, 여기 봐봐요. ดูในนี้นะครับ 성경을 50절을 봐봐요. ดูในข้อที่50นะครับดังนั้นดาวิดก็ชนะคนฟิลิสเตียคนนั้นด้วยสลิงและก้อนหินก้อนหนึ่งและข้ามคนฟิลิสเตียคนนั้นลงและฆ่าเขาเสียดาวิดไม่มีดาบอยู่ในมือ 다윗의 손이 칼이 있어가지고 골리앗을 죽였습니까? ดาวิดเนี่ยได้ฆ่าคนฟิลิสเตียเพราะว่ามีดาบอยู่ในมือหรือเปล่าครับ 없었어요. ไม่ได้มีดาบอยู่ในมือด้วยซ้ำครับ 가서 보니까 แต่พอเข้าไป 쓰러져 있는 거예요. เขาก็ล้มลงอยู่แล้ว 골리앗 칼이 있는 거예요. แล้วก็มีมีดของดาบของโกลิอั 그 ต 골리앗 칼을 빼가지고 ก็คือไปเอาดาบของโกลิอัตมา 그걸로 골리앗을 찔렀는 거예요. แล้วก็ไปแทงโกลิอัตครับ 죽어 있는 골리앗을 칼로 찌르는 건데 แล้วคือจริงๆแล้วเอาดาบไปแทงโกลิอัตที่ตายอยู่แล้ว 그게 뭐가 어려워요? อันนั้นมันยากยังไงครับ 야, 이런 하나님을 다윗은 만난 겁니다. ดาวิดเนี่ยได้เจอกับพระเจ้าแบบนี้ 그래서 다윗은 뭘 배웠어요? แล้วดาวิดได้เรียนรู้อะไรครับ 어떤 문제가 있을 때 ตอนที่เกิดปัญหาอะไรขึ้น 내가 싸우는 게 아니다. ไม่ใช่ว่าฉันจะเป็นคนสู้ 내가 싸우는 게 아니고 하나님이 싸우는 거다. ไม่ใช่ฉันเป็นคนสู้แต่เป็นพระเจ้าที่เป็นคนสู้ 그러면 하나님이 그 문제와 싸우면 ถ้าพระเจ้าสู้กับปัญหานั้น 이길 수밖에 없지. พระเจ้าได้แต่จะต้องชนะ 그걸 믿었다는 거예요. เขาเชื่อสิ่งนี้ครับ 그게 마음의 항체예요. อันนี้คือเป็นภูมิคุ้มกันของจิตใจเรา 그런 마음이 형성이 돼 있으니까 เพราะว่าใจมันถูกสร้างขึ้นแบบ 어떤 นี้ 문제가 있어도 ไม่ว่าจะมีปัญหาอะไร 두렵지 않았다는 ก็ 겁니다. เลยไม่รู้สึกกลัวครับ 근데 이런 마음이 형성이 안 되는 แต่ 사람들은 สำหรับคนที่ไม่มีใจนี้ที่ถูกสร้างขึ้น 조그마한 문제 있어도 ต่อให้มีปัญหาเพียงเล็กน้อย 도망 다니는 거예요. ก็จะหนีไปครับ 그러니까 두려움이 커지는 거예요. ก็เลยมีแต่ความกลัวที่ใหญ่โตในใจ 이거 좀 생각할 만한 지혜가 없는 거라. ก็คือไม่มีสติปัญญาที่จะสามารถ 자기 คิดได้ 편한 대로 세상을 살으니까 เพราะว่าใช้ชีวิตตามความสบายของตัวเอง 야, 이게 진짜 더럽고 악한데 สิ่งนี้นี่มันสกปรกและชั่วร้าย 그런 자기를 버리려고 하지도 않아요. คือไม่ได้คิดจะทิ้งตัวเองที่เป็นแบบนี้ด้วยซ้ำค 그런 รับ 자신이 미흡지도 않아요. ไม่ได้รู้สึกเกลียดชังที่ตัวเองเป็นแบบนี้ 사단이 그렇게 우리 인간을 속여가지고 มารซาตานหลอกเราให้เป็นแบบนี้ 두려움 ครับ 속에 빠져서 살게 합니다. ให้เราเนี่ยใช้ชีวิตอยู่ในความกลัว 그러나 하나님의 지혜가 있는 사람들은 แต่สำหรับคนที่มีสติปัญญาของพระเจ้า 그 어떤 두려움에서 벗어나서 จะสามารถออกมาจากความกลัวได้ 내 안에 하나님이 살아 계시는구나. ในตัวฉันเนี่ยพระเจ้าทรงพระชน 이 몸은 내 몸이 아니다. ร่างกายของฉันไม่ใช่ของฉัน 하나님의 몸이야. คือร่างกายของพระเจ้า 하나님이 필요한 대로 나를 사용하는 거지. พระเจ้าก็จะใช้งานตามที่พระองค์จำเป็น 내가 하기 싫다고 안 하나? แล้วฉันไม่อยากทำฉันไม่ 내 ทำหรอก 마음대로 어떻게 사나? ฉันใช้ชีวิตตามใจยั 내 งไง 마음의 주인은 하나님인데 คนที่เป็นเจ้านายของจิตใจของฉันคือพระเจ้า 그걸 믿는 믿음으로 살면 ถ้าเราใช้ชีวิตด้วยความเชื่อนี้ 어떤 두려움에도 벗어나요. ก็จะสามารถออกมาจากความกลัวได้ทั้งหมดค่ะ 그러면서 다른 사람을 위해서 희생할 수 있고 และจะสามารถเสียสละเพื่อคนอื่นได้ 복음을 위해서 살면 และถ้าใช้ชีวิตเพื่อข่าวประเสริฐ 하나님이 우리를 행복하게 해주는 거라요. พระเจ้าจะทำให้เรามีความสุขครับ 자, 암을 이기는 방법이 뭐예요? วิธีที่เราจะสามารถเอาชนะมะเร็งคืออะไร 긍정적인 마음, คือมีจิตใจที่มีแง่บวก 희생적인 마음. จิตใจที่เสียสละ 그것처럼 เหมือนกันครับ 어떤 문제를 이기는 거 การที่เราจะเอาชนะไม่ว่าจะเป็นปัญหาอะไร 그거 뭐예요? คืออะไรครับ
내 안에 살아 계시는 것은 주님이야. พระเจ้าที่ยังทรงพระชนอยู่ในใจของฉัน 그 하나님이 보이는 거예요. ได้เห็นพระเจ้าองค์นั้น 그러니까 어떤 문제로 내가 죽지를 않겠구나. ไม่ว่าจะเป็นปัญหาอะไรฉันคงไม่ตาย 아멘으로 죽지는 않겠구나. ฉันจะไม่ตายด้วยโรคมะเร็ 그 ง 믿음이 생기면 ถ้าเกิดมีความเชื่อนี้ 그 두려움에서 벗어날 수 있는 거예요. จะสามารถออกจากความกลัวได้ 야, 이런 성경에 그런 지혜가 있다는 거예요. ในพระคัมภีร์นี้มีสติปัญญาแบบนี้ครับ 그러니까 여러분이 그런 이 성경을 통해서 그런 지혜를 만나고 และผ่านทางพระคำนี้เองให้ทุกคนได้พบกับสติปัญญา 믿음을 배우면 แล้วถ้าได้เรียนรู้ความเชื่อ 성경이 재밌는데 พระคำเนี่ยจะสนุกครับ 그런 지혜를 만난 적이 없으니까 แต่เพราะไม่เคยเจอสติปัญญาเหล่านั้น 성경 읽기가 싫은 거예요. ก็เลยไม่อยากอ่านพระค 저는 성경을 보다가 ำเวลาผมอ่านพระค 야, 이게 무슨 말이야. ำอันนี้หมายถึงยังไง 이야, 신기하다. มหัศจรรย์มาก 그런 것을 자주 만나니까 แล้วพอเจอสิ่งเหล่านี้เรื่อยๆครับ 성경이 너무 재밌는 거예요. พระคำเลยสนุกครับ 근데 여러분들이 이런 성경을 통해서 하나님의 지혜를 못 만나니까 แต่เพราะว่าทุกคนเนี่ยไม่เคยเจอกับสติปัญญาของพ 이 ระเจ้าผ่านทางพ 성경을 ระ 읽는 คำ 게 지루하다고 생각하고 ก็เลยคิดว่าการพระคำเนี่ยน่า 아무 เบื่อ 재미가 없어요. ไม่สนุก 야, 담배 피면 뭐가 문제가 해결이 되냐? เรื่องสูบบุหรี่มันจะแก้ไขปัญหาอะไร 내가 ได้เหรอ 링컨 ครับ 학생들한테 그래. ผมถามนักเรียนแบบ 야, นี้ 담배 펴가지고 그 여자가 니한테 다시 돌아왔어? และถ้าเกิดสูบบุหรี่ผู้หญิงจะกลับมาหาเธอเหรอ 니한테도 안 돌아오고 이제 도망갔지. ไม่ได้กลับมาหาเธอแล้วหนีไปแล้ว 뭐 담배 펴가지고 뭐가 해결되는 일이 어디가 있어? คือสูบบุหรี่แล้วมันมีอะไรที่มันแก้ไขได้เหรอ 많은 사람들은 자기 방법을 버리지 않지. อย่างคนมากมายครับจะไม่ทิ้งวิถีทางของตัวเอง 하나님이 내 안에 있다고 믿으면 ถ้าเชื่อว่าพระเจ้าเนี่ยทรงพระชนอยู่ในตัวฉัน 모든 문제는 하나님이 싸웁니다. ทุกปัญหาพระเจ้าจะเป็นคนสู้ให้ครับ 하나님이 골리앗 못 죽여요? พระเจ้าจะไม่สามารถฆ่าโกลิอัท 내가 골리앗은 내가 죽이려면 못 죽이지만 ก็อย่างถ้าเกิดว่าเราจะฆ่าโกลิอัทด้วยตัวเองก็คงไม่ 그래서 ได้ 다윗은 골리앗이라고 말 안 했어요. ทำให้ดาวิดไม่เรียกว่าโกลิอัทด้วยซ้ำ 저 ครับ 블레셋 사람 เรียกว่าคนฟิลิสเตีย 저거 시체야. นั่นแหละเป็นแค่ศพ 벌써 믿음이 있으니까 เพราะว่ามีความเชื่อแล้วครับ 벌써 죽어 있는 거예요. ก็คือได้เห็นว่ามันตายแล้ว 그런 마음으로 가니까 ด้วยมีใจแบบนี้แล้วออกไป 이길 수밖에 없어요. ก็เลยได้แต่ต้องชนะครับ 믿음이 바로 그런 거예요. ความชื่อเป็นแบบนี้ครับ 오늘 여기까지 วันนี้ขอเพียงเท่านี้ครับ 기도 한번 드리겠습니다. อธิษฐานครับ 많은 사람들은 병을 이기지 못합니다. คนมากมายครับไม่สามารถจะเอาชนะโรคภัยได้ 두려움도 이기지 못합니다. ไม่สามารถเอาชนะความกลัวได้ 욕심을 이기지 못하고 ไม่สามารถเอาชนะความโลภได้ 음탕한 마음도 이기지 못합니다. ไม่สามารถเอาชนะจิตใจที่ลามกได้ 왜 그렇습니까? ทำไมครับ 자기가 싸우고 있으니까 เพราะว่าตัวเองเป็นคนสู้ 두렵고 รู้สึกกลัว 염려 속에 빠지지. และจมลงไปในความกังวล 내 안에 하나님이 살아 계시다. ในตัวฉันเนี่ยพระเจ้าทรงพระชน 하나님 대신 싸워주세요. พระเจ้าเนี่ยจะสู้แทนฉัน 나는 이 담배를 못 끊습니다. ผมเนี่ยไม่สามารถจะเลิกบุหรี่ได้ 그러나 하나님은 담배를 끊을 수 있습니다. แต่ว่าพระเจ้าสามารถเลิกบุหรี่ทำให้เลิกบุหรี่ได้ 이 병 내가 못 이깁니다. ฉันเนี่ยไม่สามารถจะเอาชนะโรคภัยได้ 그러나 하나님은 병을 이길 수 있습니다. แต่ว่าพระเจ้าสามารถเอาชนะโรคภัยได้ 하나님 대신 싸워주세요. พระเจ้าได้โปรดสู้แทนฉัน 하나님께 기도하고 อธิษฐานกับพระเจ้า 하나님을 의지하고 และพึ่งพาพระเจ้า 그러면 하나님이 분명히 우리 속에 일합니다. แล้วพระเจ้าจะทำงานในพวกเรา 다윗은 사자에게 자기가 죽었다 싶었습니다. ดาวิดเนี่ยคิดว่าตัวเองจะตายอยู่ในอุ้งเท้าของสิงโต 근데 눈 뜨고 보니까 แต่พอลืมตาขึ้นมา 살아나 있는 게 너무 신기했습니다. ก็รู้สึกมหัศจรรย์ที่ยังมีชีวิตรอดอยู่ 우리가 가난해 죽을 것 같고 เราเหมือนว่าเราจะตายในความ 병들어 ยากจ 죽을 น 것 같은데 เหมือนว่าเราจะเป็นโรคตาย 하나님이 우리와 함께 계시기 때문에 แต่เพราะว่าพระเจ้าเนี่ยอยู่ร่วมกับพวกเรา 병을 이깁니다. เอาชนะโลกได้ 그 하나님을 찬양합니다. สรรเสริญพระเจ้าพระ 그 องค์นี้ 믿음으로 산다면 ถ้าเกิดว่าเราใช้ชีวิตด้วยความเชื่อ 우리는 นี้ 행복하게 살 수 있습니다. พวกเราสามารถใช้ชีวิตที่มีความสุขได้ 오늘 우리에게 이런 말씀을 주신 걸 ขอบ 감사합니다. คุณพระองค์ที่ให้พระคำในวันนี้ 예수님의 이름으로 기도했습니다. อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์ 아멘. อาเมน